เราต้องปฏิเสธการกระทำที่น่าสงสัยโหวตใหม่ปฏิเสธการกระทำที่น่าสงสัยโหวตใหม่เราต้องการความยุติธรรมเราต้องการโอกาสที่จะอยู่รอดเราต้องการความยุติธรรมเราต้องการโอกาสที่จะอยู่รอดเราต้องการความยุติธรรมหลังจากการคัดกรองหลายชั้นและการศึกษาอย่างรอบคอบโดยพันธมิตรแห่งอนาคตบัดนี้ขอประกาศว่าพร้อมการกอบกู้โลกภูมิภาคที่ถูกเลือกคือรอสักครู่โครงการเรือโนอาห์เป็นการหลอกลวงพวกเขาอ้างต่อสาธารณะว่าพวกเขาจะสร้างยานอวกาศเพื่อขนส่งมนุษยชาติทั้งหมดออกจากโลกเพื่อหลีกเลี่ยงการระเบิดฮีเลียมแฟลชของดวงอาทิตย์แต่ในความเป็นจริงพวกเขาจะพาไปแค่คนรวยเพื่อหนีออกจากโลกมีเพียงโครงการโลกเร่ร่อนเท่านั้นที่สามารถกอบกู้มนุษยชาติทั้งหมดได้ผมขอเสนอให้ดำเนินการโครงการโลกเร่ร่อนโครงการเคลื่อนย้ายโลกโลกเร่ร่อนนั่งตัวเสียท่านคงไม่ได้คิดจะใช้ระบบขับเคลื่อนบางอย่างเพื่อให้โลกหลุดพ้นจากแรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์และเคลื่อนที่ไปในทิศทางตรงกันข้ามหนีออกจากรัศมีการระเบิดของฮีเลียมจากดวงอาทิตย์พาโลกทั้งใบไปเร่ร่อนในจักรวาลใช่ไหมแม้ว่าแผนของท่านจะสามารถนำไปปฏิบัติได้แต่บนโลกไม่มีพลังงานสำรองที่อุดมสมบูรณ์ขนาดนั้นพลังงานสำรองท่านจะใช้อะไรเป็นพลังงานขับเคลื่อนพลังงานขับเคลื่อนหรือผมไม่แน่ใจว่าคุณเคยได้ยินเรื่องฮีเลียม3หรือไม่อะไรนะฮีเลียม3ขอบคุณพระเจ้าคุณกับลูกปลอดภัยแล้วไม่อย่างนั้นฉันจะไม่ไว้ชีวิตเป่ยเฉียงให้คุณเลวคนนั้นพ่อเป่ยเฉียงมีเรื่องสำคัญกว่าที่ต้องทำหลิวเสี่ยวอี้ภรรยาของเป่ยเฉียงฉันเข้าใจเขาได้ผมเสนอให้ดำเนินการโครงการโลกเร่ร่อนไม่แปลกใจเลยที่เขาไม่มาโรงพยาบาลที่แท้เขาก่อนหนีไปที่การประชุมสภาพันธมิตรเพื่อโอเวอร์เขาไม่ได้ทำเพื่อชื่อเสียงส่วนตัวเขากำลังทำเพื่อนำแกนเครื่องยนต์ที่เขาพัฒนาไปที่นั่นของรายการที่เขากำลังซ่อมแซมในโรบอทนาเรือนั่นเรียกว่าแกนเครื่องยนต์ฮีเลียมแกนเครื่องยนต์ที่เป่ยเฉียงคิดค้นขึ้นเป็นสิ่งเดียวในปัจจุบันที่สามารถกอบกู้มนุษยชาติทั้งหมดได้ทั่วโลกที่มีผู้เชี่ยวชาญมากมายยังทำไม่ได้แต่เขาทำได้หรืออันที่จริงเป่ยเฉียงทำสำเร็จแล้วการใช้ฮีเลียมสำหรับการหลอมรวมนิวเคลียร์คือความฝันของนักวิชาการทั่วโลกคุณควรรู้ว่าฮีเลียม1กิโลกรัมสามารถให้พลังงานได้ประมาณ19 ล้านวัตต์เพียงพอต่อการใช้พลังงานทั่วโลกเป็นเวลา1 ปีเต็มของเล็กๆแค่นี้สามารถตอบสนองการใช้พลังงานทั่วโลกได้ทั้งปีเลยลูกพ่อเขากำลังจะสำเร็จแล้วเมื่อถึงตอนนั้นลูกก็จะไม่ต้องอยู่ในเมืองใต้ดินอีกต่อไปเงยหน้าขึ้นลูกก็จะเห็นท้องฟ้าสีครามได้ตลอดไปถ้าสิ่งที่คุณพูดเป็นความจริงนั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องยอมแพ้กับใครเลยแผนนี้เป็นไปไม่ได้เลยที่จะนำไปปฏิบัติถูกต้องปริมาณฮีเลียมสำรองทั่วโลกมีเพียง5.2 กิโลกรัมเท่านั้นยิ่งไปกว่านั้นก๊าซชนิดนี้สกัดได้ยากมากเมื่อ20 ปีที่แล้วฮันลอร์ ทอมสันได้ร่วมมือกับนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลกตะวันตกเพื่อวิจัยร่วมกันแม้แต่ตอนนี้เขายังไม่มีผลลัพธ์ใดๆหากแม้แต่ท่านทอมสันยังไม่สามารถวิจัยได้สำเร็จแล้วตาเซียของคุณจะวิจัยสำเร็จได้อย่างไรในความเห็นของผมข้อเสนอโครงการโลกเร่ร่อนนี้เป็นแค่ของปลอมใช่ไหมเป่ยเฉียงคุณแน่ใจหรือว่าข้อเสนอของคุณสามารถนำไปปฏิบัติได้ผมมั่นใจว่าแกนเครื่องยนต์ผมได้พัฒนาขึ้นมาแล้วกำลังเดินทางมาที่นี่แล้วดีน้ำซาเลวแกจะสร้างแกนเครื่องยนต์แบบนั้นได้อย่างไรแกไม่ได้ขโมยมันมาจากภูมิภาคเองใช่ไหมฉันไม่เชื่อหรอกว่าตาเซียของพวกแกจะมีความสามารถทางเทคโนโลยีสูงขนาดนั้นท่านเลขาธิการผมขอเสนอว่าเราควรยกเลิกการลงคะแนนแค่ตัวตลกไม่คู่ควรกับคะแนนเสียงของเราฉันเห็นด้วยที่จะยกเลิกการโหวตไอ้สัตว์เลวทำไมพวกเขาถึงดูถูกคนอื่นแค่เพราะพวกเขาไม่สามารถวิจัยบางสิ่งได้ไม่ได้หมายความว่าเราจะวิจัยมันไม่ได้ใช่ไหมภูมิภาคกินจุกลายดียังไงมักกล่าวหาคนอื่นว่าขโมยพวกเขาต่างหากที่เป็นพวกที่ชอบขโมยของมากที่สุดในโลกดูภูมิภาคคนครสิท่าทางยิงโซนันดูเหมือนมนุษย์แต่ลับหลังไม่ใช่หรือพวกน่ารักจากเจดนี้ต้องมีการโหวตสาธารณะอีกครั้งชะตากรรมของเราทำไมต้องอยู่ในมือของพวกเขาด้วยสนับสนุนเป่ยเฉียงสนับสนุนโครงการโลกพเนจรต้องมีการโหวตสาธารณะอีกครั้งลงคะแนนใหม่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 คุณไปแม้ว่าความแข็งแกร่งของท่านจะไม่น่าประทับใจแ
แต่ข้าก็ชื่นชมความคิดที่ไร้ประโยชน์ของท่านจริงๆท่านมาจากสถาบันวิทยาศาสตร์ตาเซียหรือเป็นนักวิชาการหรือ ผมไม่ใช่สมาชิกสภาวิชาการ ผมเป็นแค่คนงานจากต้าเซีย พวกเราเสียเวลาไปมากขนาดนี้เพื่อคนงานกันสักครู่คนเดียวหรือพวกตาเซียกลับปล่อยให้คนแบบนี้เข้ามาสร้างปัญหาได้อย่างไรท่านเลขาธิการผมขอเสนอให้เรายุติการอภิปรายที่ไร้ความหมายนี้ดูเร็วตัวแทนตาเซียถ้าท่านไม่มีหลักฐานที่เป็นรูปธรรมเพื่อพิสูจน์ว่าแผนของท่านสามารถนำไปปฏิบัติได้โปรดหยุดทันทีคำพูดที่ไม่จำเป็นของท่านมิฉะนั้นผมจะขับไล่ท่านออกจากสถานที่นี้ ท่านเลขาธิการ ผมมีหลักฐานที่จะพิสูจน์แกนเครื่องยนต์ฮีเลียม และความเป็นไปได้ของโครงการโลกเร่ร่อน แต่ก่อนหน้านั้นโปรดดูสิ่งนี้ นี่ ผมคิดว่าคุณมีหลักฐานบางอย่างจริงๆมาแสดงให้เราดู สรุปก็แค่กล่องพังตอนนี้เอง คุณไม่ได้พยายามจะบอกว่าแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม3เป็นแค่กล่องพังตอนนี้ใช่ไหม ผมขอประนามตาเซียพวกเขาปล่อยให้คนแบบนี้เข้ามาสร้างปัญหาได้อย่างไรแค่กล่องเม็ดเล็กแค่นี้จะบรรจุแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม3ได้หรือผมคิดว่าเขากำลังเล่นตลกกับนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำทั่วโลกอยู่ คุณไปยอมรับเถอะตอนในมือของท่านไม่ใช่แกนเครื่องยนต์ฮีเลียม3อย่างแน่นอนตาเซียของท่านไม่มีทางมีความสามารถทางเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าขนาดนั้นการปรากฏตัวของท่านที่นี่เป็นเรื่องตลก นี่ไม่ใช่แกนเครื่องยนต์จริงๆ แต่มันคือสิ่งจำเป็นเบื้องต้นสำหรับการสร้างแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม หากไม่มีสิ่งนี้ก็จะเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม คุณคงไม่บอกว่าคุณจะผลิตยังไงและสกัดฮีเลียมที่อุณหภูมิห้องได้แล้วใช่ไหม ผมเชื่อว่าทุกคนที่นี่ทราบดีว่า ความยากในการพัฒนาแกนเครื่องยนต์ฮีเลียมไม่ได้อยู่ที่ตัวแกนเครื่องยนต์เอง แต่อยู่ที่ฮีเลียม การสกัดที่อุณหภูมิห้อง นอกจากการมีอยู่ของฮีเลียมในแกนโลกแล้วฮีเลียม3ยังมีอยู่ในพายุสุริยะด้วย การสกัดฮีเลียมที่อุณหภูมิห้อง ความยากของมันไม่ต่างอะไรกับการค้นหา เม็ดฝุ่นที่ตกลงไปในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ น้ำซาเลวคนยังแก่ที่เอาแต่กันสักครู่จะไปรู้ และการสกัดฮีเลียมได้อย่างไรด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบัน มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำได้ไม่ต้องพูดถึงการผลิตยังไม่ไหน ทีมของเราและทีมของท่านทอมสันวิจัยมานานกว่า10 ปีแล้ว โดยทั้ง2ภูมิภาคลงทุนเงินทุนกว่า100,000 ล้าน เรายังมีทีมวิทยาศาสตร์ชั้นนำของโลก แต่เราก็ยังวิจัยไม่สำเร็จ คุณจะคนตาเซียที่เอาแต่คันสกรูอ้างว่าทำได้อย่างไร ยังไม่ไหนถูกพิจารณาโดยชุมชนฟิสิกส์มานานแล้วว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างขึ้นมายุติพฤติกรรมโอ้อวดของท่านนี้เสียที ผมเสียใจที่จะแจ้งให้ทราบว่า เทคโนโลยีนี้เราได้เอาชนะมันได้แล้ว และตอนนี้เราสามารถสกัดอิลเมไนท์ได้ตามต้องการ เป็นไปไม่ได้นี่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน คุณเห็นไหม ผมทำสำเร็จแล้วในที่สุดในการสกัดอิลเมไนท์ เป็นไปไม่ได้นี่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนเป็นไปไม่ได้ อิลเมไนท์ฉันไม่เคยคิดเลยว่าคุณจะทำสำเร็จจริงๆ พ่อ ลูกชายของคุณ สามีของฉัน พ่อของลูกฉัน เขากำลังจะถูกจารึกไว้ในตำราเรียนทั่วโลก ครั้งนี้แม้ว่าเป่ยเฉียงจะไม่มีแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม แค่เทคโนโลยีนี้อย่างเดียว ก็เพียงพอแล้วที่เขาจะได้รับรางวัลโนเบล รางวัลโนเบลรางวัลโนเบล ไม่พูดให้ถูกคือ รางวัลโนเบลไม่มีความหมายอะไรต่อหน้าเป่ยเฉียงอีกต่อไปแล้ว แค่เป่ยเฉียงสามารถสกัดฮีเลียม3ได้เขาก็เป็นเทพเจ้าในวงการวิทยาศาสตร์แล้ว เทคโนโลยีอวกาศของเรากำลังนำหน้ามนุษยชาติทั้งหมดท่านไม่ได้ฝันไปทั้งหมดนี้คือเรื่องจริงขอบคุณเพื่อเชียนสุดยอดข้าพบมันพยายามให้เต็มที่โซเพื่อเชียนตาเซียจงเจริญ เป็นก๊าซที่ไม่มีสีและไม่มีกลิ่นแร่เหล็กของท่านนี้มีกลิ่นสนิมชัดเจนนี่ไม่ใช่ระอยู่ในไหนเลยแม้แต่น้อย เป็นความจริงที่ว่าฮีเลียม3เป็นก๊าซที่ไม่มีสีและไม่มีกลิ่น แต่คุณเคยพิจารณาหรือไม่ว่า ในสภาพแวดล้อมที่มีอุณหภูมิสูงปฏิกิริยาของมันกับเหล็กและการทำให้เป็นกลางด้วยออกซิเจนจะทำให้เกิดกลิ่นสนิมที่ฉุนเฉียวหรือไม่
ท่านลอร์ดทอมสันท่านรู้ไปแล้วหรือก่อนหน้านี้ความพยายามที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดที่เราทำก็ยังมีขึ้นสนิม อะไรนั่น อะไรนะ สีและพื้นผิวนี้ ถูกต้องทั้งคู่เลย นี่คงไม่ใช่ยูไม่นายจริงๆใช่ไหมฉันไม่คิดเลยว่าเขาจะทำได้จริงๆการสกัดฮีเลียมที่อุณหภูมิห้อง เป็นไปไม่ได้ ตาเซียไม่มีทาง มีเทคโนโลยีการสกัดฮีเลียม 3 ยิ่งไปกว่านั้น คุณเป็นแค่ คนงานโรงงานที่ขันน็อต การสกัดฮีเลียม 3 เป็นสิ่งที่ทำไม่ได้อย่างแน่นอน ท่านทอมสันไม่ว่าท่านจะเชื่อหรือไม่นี่คือข้อเท็จจริงที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าท่านผมคิดว่าพวกคุณทุกคนไม่ควรที่จะเร็วเกินไปสิ่งนี้คือยูไม่นายที่สังเคราะห์จากฮีเลียมที่สกัดได้แล้วใช่ไหมยังไม่สามารถยืนยันได้ผู้จักบางทีตาเซียอาจจะแกล้งทำเพื่อพยายามให้แทนของพวกคุณได้รับเลือดมันต้องเป็นคำตอบแน่ๆตาเซียจะมีได้อย่างไรเทคโนโลยีที่เหนือกว่าของเราตาเซียกล้าที่จะยอมแปลในการประชุมพันธมิตรแห่งอนาคตนี้เป็นการดูถูกพวกเราอย่างชัดเจนเป็นการดูถูกนักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกในความสำเร็จด้านการวิจัย ถ้าคุณไม่เชื่อ คุณสามารถนำไปทดสอบได้ ถ้านี่ไม่ใช่อิลเมไนท์ที่สังเคราะห์จากฮีเลียม ผมจะออกจากการประชุมพันธมิตรสหพันธ์อนาคตทันที ในเมื่อคุณได้พัฒนาแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม 3 แล้วเราเขาต้องเห็นหลักฐานถ้าคุณไม่สามารถจะหาอุปกรณ์เพื่อพิสูจน์ได้ก็หมายความว่าทุกสิ่งที่คุณพูดตอนนี้เป็นเรื่องไร้สาระ คุณเพิ่งจะบอกว่าแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม 3 ได้รับการพัฒนาแล้วไม่ใช่หรือ แล้วแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม 3 อยู่ที่ไหน รีบเอาออกมาให้เรา ดูสิ แกนเครื่องยนต์กำลังเดินทางมาแล้ว มันจะมาถึงในไม่ช้า ผมคิดว่ามันไม่มีอยู่จริงเลยเราต้องทำให้ทันเวลาทำไมรถคันนี้ถึงสีกว่าในเมื่อตาเซียไม่สามารถจัดหาแกนเครื่องยนต์ฮีเลียมได้เลยแล้วเราจะยังอยู่ที่นี่รออะไรอยู่เลขาธิการโปรดจบการประชุมโดยเร็วหยุดเรื่องไร้สาระนี่เสียที่มีเพียงแทนของท่านทอมสันเท่านั้นแผนโนอาสะที่เป็นแผนเดียวที่ทำได้จริง ท่านเลขาธิการโปรดให้เวลาผมอีกหน่อย ผมไม่ได้ล้อเล่นอย่างแน่นอน ผมรับประกันว่าทุกคนจะได้เห็น แกนเครื่องยนต์ฮีเลียมในไม่ช้า คุณจะรับประกันด้วยอะไรด้วยแค่เห็นก้อนเดียวหรือยูไม่นายยังอธิบายสถานการณ์ไม่ได้อีกหรือความก้าวหน้าที่ยากที่สุดเทคโนโลยีการสกัดฮีเลียมเรามีอยู่แล้วการพัฒนาแกนเครื่องยนต์ฮีเลียมเป็นเพียงเรื่องของเวลาเท่านั้นขอโทษนะครับคุณจามเขาผมบอกว่าเขาได้ผลิตแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม 3 แล้วแต่เขาไม่สามารถนำแกนเครื่องยนต์ฮีเลียมมาแสดงต่อหน้าเราตอนนี้ได้ถ้าเขาสามารถนำมาแสดงได้พวกเราก็จะเห็นด้วยกับแทนของตาเซียให้เขาร่วมการลงคะแนนแต่ปัญหาตอนนี้คือเขาไม่สามารถนำแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม 3 มาแสดงได้เลย ท่านเลขาธิการโปรดให้พวกเราให้ตาเซียมีเวลาอีกหน่อย ท่านเลขาธิการใหญ่ ท่านควรคิดให้ดีก่อนพูด นี่คือการประชุมพันธมิตรแห่งสหภาพ ไม่ใช่สนามเด็กเล่นของคุณ หากเรายังรอต่อไป และเขายังไม่สามารถผลิตแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม 3 เช่นนั้น เทคโนโลยีของโครงการเรือโนอาห์จะไม่สามารถใช้ได้สำหรับทุกคนทั่วโลกอีกต่อไป เพื่อใช้งาน ถ้าเราต้องการรอดชีวิตเราต้องยืนหยัดอย่างมั่นคงบนโลกใบนี้อุปสรรคของการอยู่รอดไม่เคยเป็นความอ่อนแอแต่เป็นความเยือกเย็นของธรรมชาติมนุษย์ความกล้าหาญสามารถก้าวข้ามยุคสมัยได้ตราบใดที่เราสามารถคิดกันเรายอมสามารถสร้างต่อประกายไฟแห่งอารยธรรมคุณกำลังพยายามล้างสมองพวกเราอยู่หรือคุณกำลังทำธุรกิจลูกโซ่อยู่หรือเปล่าเอาล่ะในเมื่อตาซีบอกว่าพวกเรายิงโซ่นั้นเราจะให้โอกาส1 ครั้งอย่างไรก็ตามถ้าภายใน1 นาทีเราไม่เห็นแกนเครื่องยนต์ฮีเลียมตาเซียของพวกคุณจะต้องมอบความมั่งคั่งในภูมิภาค 70% ของตนให้กับแทนทอมสันเพื่อเป็นค่าชดเชยนอกจากนี้ตัวแทนตาเซียทุกคนที่อยู่ที่นี่จะต้องคุกเข่าต่อหน้าสาธารณะและขอโทษแทนทอมสันขอโทษเรือตัวแทนจากเขตนี้ให้สายเลวท่านมันคงเห็นกันเกิดไปแล้ว1 นาทีจะไปพอได้อย่างไรที่จะส่งไปถึงที่นั่นพวกเขากำลังทำแบบนี้โดยเจตนาพวกเขาต้องการยึดทรัพย์สินของตาเซียโลกกำลังจะถูกทำลายแต่พวกเขายังคิดจะแย่งชิงเงินเป็นไปได้ไหมว่าในหัวของพวกเขามีแต่เงินเท่านั้นพวกเขาเพราะว่าตาเซียของเราจะพังอาจขึ้นมาสักวันนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาต้องการยึดย่ำเรา
พวกเขากล้าได้ยังไงถึงเสนอสัญญาที่ไม่เป็นธรรมแบบนี้พวกเขาคิดจริงๆหรือว่าตาเสียยังคงเป็นตาเสียในอดีต อย่างเลวร้ายที่สุดเราจะสู้กับพวกเขา ให้พวกเขาได้เห็นว่ากำลังสำรอง 1.4 พันล้านคนหมายถึงอะไร ไม่มีเวลาแล้วท่านกำลังพยายามข่มเหงคนอื่นหรือ1 นาทีจะไปทอได้อย่างไร 1 นาที ก็พอแล้ว ตกลงคุณพูดแบบนั้นใช่ไหมถ้าคุณแพ้คุณต้องชดเชย 70% ให้กับแทนทอมสันเช่นกันเจ้าเมืองทุกคนในเขตนี้คุกเข่าลงและขอโทษแทนทอมสันท่านแค่ตัวว่าเทคโนโลยีของตาเสียจะเหนือกว่าของท่าน พวกเขาหรือตัวว่าตาเสียจะแสงหน้าพวกเขาหรือภูมิภาคที่ละลังสิ้นทุกเราความบาดมาหลายปีแล้วและยังต้องซื้อเครื่องพิมพ์หินจากเราในราคาสูงหากตาเสียของท่านมีความสามารถจริงแล้วจะปล่อยให้เราทำได้มากมายขนาดนี้ได้ยังไง เทคโนโลยีถูกพัฒนาขึ้น ทีละขั้นตอนด้วยสติปัญญา พวกเขายังเดินไม่ได้ด้วยซ้ำแต่กลับอยากวิ่งแล้วหรือมันเป็นแค่ความฝันลมตอแลกตอเท่านั้น ใครบอกว่าเรากำลังฝันกลางวัน ตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษ 1970 เราได้พัฒนาขึ้นเองอย่างอิสระ สร้างเครื่องพิมพ์หินเครื่องแรกของเรา โดยไม่มีเงื่อนไข เราสร้างมันขึ้นมาเอง โดยไม่มีเทคโนโลยี เราได้สำรวจและพัฒนาขึ้นเองอย่างอิสระ อารยธรรมตาเซียนที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน 5,000 ปี เราได้ผ่านความรุ่งโรจน์และความวุ่นวายมาแล้ว แต่ก็เป็นเราเสมอมา ที่เอาชนะความยากลำบากและก้าวหน้าไปทีละขั้นจนถึงวันนี้ แล้วพวกคุณเดินออกมาเองหรือเครื่องพิมพ์หิน EUV ระดับไฮเอ็นด์พวกคุณก็ยังสร้างมันไม่ได้หยุดเปลี่ยนเรื่องเดี๋ยวนี้1 นาทีนี้จะจบลงในไม่ช้าแกนเครื่องยนต์ของคุณอยู่ที่ไหนเร็วเข้าคุณเหลือเวลาอีกแค่ 10 วินาทีเท่านั้น ก่อนที่คุณจะต้องคุกเข่าและขอโทษคุณทอมสัน ฉันเข้าใจแล้วคุณไม่มีสิ่งนั้นเลย แกนเครื่องยนต์ฮีเลียม 3เลยแม้แต่น้อยแม้แต่รายละเอียดชิ้นนี้ก็ยังเป็นของปลอมดูเหมือนว่าแค่ที่ฉันอยู่ที่นี่เป็นการเสียเวลาจริงๆเรียนท่านผู้แทนผู้วิพากษ์ทุกท่านที่อยู่ณที่นี้หากใครประสงค์จะอยู่ต่อพวกเขาจะต้องกลายเป็นศัตรูของท่านทอมสันศัตรูสาธารณะยิ่งไปกว่านั้นเราจะไม่จะทำให้พวกคุณแทนการดูโนอะไรอย่าพูดถึงสิ่งที่จะไม่มีอยู่จริงในอนาคตมิฉะนั้นท่านจะทำร้ายคนของท่านเองเท่านั้นมันเป็นโรคจริงหรือที่ทุกอย่างสายเกินไปแล้วรายงานแกนเครื่องยนต์ฮีเลียมทุกสมมติเป็นปลอดภัยแล้วทุกท่าน ยุคของแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม ได้มาถึงแล้ว นี่ คือแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม นี่ ลูกเห็นไหม นั่นคือแกนเครื่องยนต์ที่พ่อของลูกสร้างขึ้น มันคือสิ่งที่สามารถช่วยมนุษยชาติทั้งหมดได้ เมื่อลูกโตขึ้น ลูกก็จะไม่ต้องอยู่ในเมืองใต้ดินนี้อีกต่อไป ลูกจะสามารถเงยหน้าขึ้นมอง เห็นท้องฟ้าสีครามและเมฆขาวได้ สิ่งนี้ได้รับการพัฒนาขึ้นด้วยความพยายามของชาวต้าเซียหลายชั่วอายุคนเพิ่งพัฒนาเสร็จแกนเครื่องยนต์ฮีเลียมในชาติที่แล้วของผมเพราะการระเบิดของฮีเลียมที่เกิดขึ้นก่อนกำหนดผมไม่สามารถช่วยทุกคนไว้ได้โชคดีที่ในชาตินี้ผมล่วงหน้าไป50 ปีทำให้แกนเครื่องยนต์ฮีเลียม 3ถือกำเนิดขึ้นได้50 ปีเป็นเวลาที่เพียงพอสำหรับผมที่จะปรับใช้ใหม่โครงการโลกพเนจรครั้งนี้ผมจะสามารถใช้แกนเครื่องยนต์ฮีเลียมเพื่อช่วยมนุษยชาติทั้งหมดได้อย่างแน่นอนท่านผู้อาวุโสเฉียนสร้างเสร็จแล้วแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม 3สร้างเสร็จแล้วท่านพูดว่าอะไรนะยุคของแกนเครื่องยนต์ฮีเลียมได้มาถึงแล้วเฉียนซิงกัวนักวิชาการของสถาบันวิทยาศาสตร์ต้าเซียนข้าไม่เคยคิดเลยว่าข้าคนที่ใกล้ตายเช่นนี้จะได้เห็นในชีวิตของข้าการเปิดตัวเครื่องยนต์ฮีเลียมเปิดตัวต้าเซียนของข้าจะไม่ถูกจำกัดโดยผู้อื่นอีกต่อไปการประชุมใหญ่พันธมิตรแห่งอนาคตนี่คือของจริงแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม 3ตาเซียของพวกเขาทำได้จริงสร้างได้สำเร็จแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม 3เป็นไปไม่ได้ตาเซียของพวกเขาไม่น่าจะมีเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าขนาดนั้นได้นอกจากนี้
แกนเครื่องยนต์ฮีเลียม3รุ่นแรกที่เราพัฒนาขึ้นมามีขนาดอย่างน้อยสูง2 แต่ของเขาทำไมถึงเล็กขนาดนี้ได้ นี่ต้องเป็นของปลอมแน่ๆ พูดยากนะ มันคือเครื่องยนต์ที่พวกเขาถอดออกมาจากรถคันนั้น จุดประสงค์คือเพื่อป้องกันความคืบหน้าปกติของการประชุม ทุกท่าน ผมอยากจะถามว่า กี่รุ่นแล้ว ที่พวกท่านพัฒนาแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม3มา เคทนี้และพวกเราร่วมกับนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำของชาวตะวันตกทั้งหมดได้สร้างแกนเครื่องยนต์ฮีเลียมรุ่นแรกขึ้นมาแม้ว่าเราจะล้มเหลวเราก็ได้เรียนรู้จากความผิดพลาดในอดีตปริมาตรของแกนเครื่องยนต์ฮีเลียมไม่น่าจะเล็กขนาดนี้ได้ ถ้าอย่างนั้นผมขอถามอีกครั้ง คอมพิวเตอร์รุ่นแรก หรือที่รู้จักกันในชื่อเครื่องจักรทูริกมันมีขนาดใหญ่แค่ไหนในตอนนั้น นี่ คอมพิวเตอร์รุ่นแรกกินพื้นที่170ตารางเมตร มีน้ำหนัก3ตัน แต่ความสามารถในการคำนวณของมันในตอนนั้น มีเพียง 5,000 การดำเนินการต่อวินาที และตอนนี้ ชิปที่ธรรมดาที่สุดในโทรศัพท์ของเรา สามารถทำได้ถึง 11 ล้านล้านการดำเนินการต่อวินาที เทคโนโลยีก้าวหน้า และยุคสมัยก็ก้าวไปข้างหน้า พวกท่านยังคงแบกคอมพิวเตอร์หนัก3ตัน คอมพิวเตอร์มาคำนวณที่นี่อยู่หรือ ยอดเยี่ยมด้วยแกนเครื่องยนต์ฮีเลียมนี้แผนของทาซิเราในที่สุดก็มีโอกาสที่จะได้รับเลือก เป็นไปไม่ได้แกนเครื่องยนต์ฮีเลียม3ของท่านต้องเป็นของปลอม ถูกต้องพวกเขาร่วมกับพลังทางวิทยาศาสตร์ชั้นนำของชาวตะวันตกทั้งหมดได้พัฒนาแกนเครื่องยนต์ฮีเลียมรุ่นแรกขึ้นมาและแม้แต่สิ่งนั้นก็ยังไม่สำเร็จคนอย่างคุณที่ทำได้แค่กันสักครู่จะสร้างมันขึ้นมาได้อย่างไร ข้าจะไม่ยอมให้แผนการช่อโกงทุกร่วมในการลงคะแนนเสียงเว้นแต่ท่านจะเปิดใช้งานมาทันทีและสาธิตให้พวกเราดู ทอมสันท่านเพิ่งยืนยันซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าตราบใดที่เรานำแกนเครื่องยนต์ฮีเลียมมาที่นี่ท่านจะยอมรับแผนของทาซิเราให้เข้าสู่การลงคะแนนบัดนี้เพนตาคุณคำตอบหน้าถามของใต้ดินทั้งหมดหรือเฮ้คุณจามแฮนทอมสันไม่ได้เซ็นสัญญาใดๆกับตาเซียของคุณคุณจะบอกว่าเขาผิดคำพูดได้อย่างไรไม่ว่ากรณีใดก็ตามตาเซียของคุณต้องเปิดใช้งานทันทีแกนเครื่องยนต์ฮีเลียมมิฉะนั้นมันพิสูจน์ว่าคุณกำลังถูกเรื่องออกไปจากพันธมิตรแห่งสหภาพเดี๋ยวนี้ เจตนาเดิมเบื้องหลังการพัฒนาแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม3คือเพื่อขับเคลื่อนโลกและนั่นคือเหตุผลที่มันมีอยู่แกนเครื่องยนต์ที่เล็กเท่าของคุณอย่าว่าแต่ขับเคลื่อนโลกเลยอาจจะขยับเรือสำราญยังไม่ได้ด้วยซ้ำ เป็นที่ทราบกันดีว่าวิธีการส่งออกพลังงานของแกนเครื่องยนต์ฮีเลียมคือการป้อนกลับเจมบูและอัตราการสูญเสียพลังงานคือเป็นโซนตอนนี้ฉันไม่เพียงแต่ตั้งคำถามกับแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม3ของคุณที่ไม่สามารถให้การป้อนกลับเจมบูได้แต่ยังไม่สามารถเริ่มต้นได้สำเร็จอีกด้วยเขาไม่กล้าที่จะเริ่มมันแน่นอนเขาจงใจมาสร้างปัญหาที่นี่ถูกต้องเลยจุดประสงค์คือเพื่อจงใจใส่ร้ายโครงการเรือโนอาในภูมิภาคมีเพื่อช่วยโอกาสเพื่อยกระดับภาพลักษณ์ของตาเซียของพวกเขาคนตาเซียล้วนเป็นพวกหน้าไว้หลังหลอบนี่มันก็แค่การสมคบคิด นี่คือผลการวิจัยของเราที่ได้มา หลังจากการทดลองนับร้อยครั้ง ทุกสิ่งที่ท่านเพิ่งพูดไป มันสามารถทำได้ในเมื่อคุณบอกว่ามันทำได้ทุกอย่างทำไมไม่ลองเปิดใช้งานและพิสูจน์ล่ะมาดูกันว่ามันเป็นอย่างที่คุณพูดจริงหรือไม่ตัวแทนทาเซียโปรตรวจสอบความเป็นไปได้ของแกนเครื่องยนต์ฮีเลียมมิฉะนั้นโครงการโลกภายในจอของท่านจะไม่ถูกนำไปลงคะแนนและไม่สามารถส่งเสริมไปทั่วโลกได้ท่านเลขาธิการแกนเครื่องยนต์ฮีเลียมและพลังงานมหาศาลที่มันปลดปล่อยออกมาเกินกว่าจินตนาการของท่านท่านแน่ใจหรือว่าท่านต้องการตรวจสอบมันภายในสถานที่จัดงานเขาคงไม่คิดจริงๆหรอกว่าสิ่งนี้สามารถเริ่มต้นได้ใช่ไหมเป็นเรื่องดีที่คุณลุงสาวมีความทะเยอทะยานแต่ท่านไม่ควรหลอกลวงผู้คนในที่สาธารณะ The film was translated นี่สำนวนตาเซียที่เรียกว่า and narrated entertain by M Media ซึ่งอธิบายท่านได้อย่างสมบูรณ์แบบในตอนนี้ภูมิภาคเอ็มของท่านไม่มีคุณสมบัติที่จะมาสั่งสอนตาเซียด้วยท่าทางและคำพูดของท่านในเมื่อท่านต้องการให้ผมตรวจสอบตกลงถ้าอย่างนั้นก็อย่าโทษผมเลยที่ไม่ได้เตือนท่านผลที่ตามมาจากการเริ่มทำงานของแกนเครื่องยนต์ฮีเลียมอันเป็นผลมาจากนั้นร้ายแรงอย่างยิ่งแกนเครื่องยนต์ฮีเลียมในขณะที่ปลดปล่อยพลังงานมหาศาลก็ยังต้องการไฟฟ้าที่เพียงพอเพื่อรักษาสภาพการทำงานของมันเมื่อมันเริ่มทำงานแล้วปริมาณไฟฟ้าที่มันใช้เกินกว่าที่ใครจะจินตนาการได้ฉันคิดว่ามันเป็นผลกระทบแรงสีแกนเครื่องยนต์ของคุณนี้ซึ่งมีขนาดไม่ใหญ่เท่าตัวด้วยซ้ำมันจะใช้ไฟฟ้าได้มากแค่ไหนกันเชียวปัจจุบันนี้แกนเครื่องยนต์พลังงานนิวเคลียร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกใช้พลังงานเพียง30 ล้านกิโลวัตต์ปริมาณไฟฟ้าที่ท่านกล่าวถึง
ไม่เพียงพอแม้แต่สำหรับแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม ที่จะเริ่มทำงานได้เพียง1 วินาที ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่า ระดับของคุณต้าเซีย มันต่ำขนาดนี้ ไฟฟ้า 30 ล้านกิโลวัตต์เพียงพอที่จะจ่ายไฟให้เมืองหนึ่ง ได้เป็นเวลา1 เดือน และคุณยังกล้าพูดอีกว่า มันอยู่ได้ไม่ถึง1 วินาทีด้วยซ้ำ แกนเครื่องยนต์ฮีเลียม จะต้องจับคู่กับส่วนประกอบเสริม เพื่อให้สามารถเริ่มต้นได้พร้อมกัน อย่างไรก็ตาม1 ปีเป็นกรอบเวลาที่กระชั้นชิดเกินไปข้ามีเวลาเพียงพอที่จะสร้างตัวเครื่องหลักของแกนเครื่องยนต์เท่านั้น หากไม่มีส่วนประกอบเสริมเป็นไปไม่ได้ที่จะควบคุม พลังงานที่มันปลดปล่อยออกมาได้อย่างแม่นยำผมสามารถประมาณการคร่าวๆได้เท่านั้นว่าการใช้พลังงานของมันแต่ดังที่ท่านกล่าวพลังงานหลาย10 ล้านหน่วย ไม่เพียงพออย่างแน่นอน นั่นบอกฉันมาสิว่า จริง ๆ แล้วต้องใช้ไฟฟ้าเท่าไหร่ อย่างน้อยที่สุดมันจะดูดพลังงานของภูมิภาคขนาดใหญ่ แต่เมื่อเมืองใต้ดินขาดพลังงาน ปริมาณออกซิเจนสำรองจะหมดลงด้วยความเร็วแสง ในสภาวะที่ขาดออกซิเจนเช่นนี้ใครจะรู้ว่ามีผู้คนกี่คนจะต้องล้มตายไป แค่เศษขยะชิ้นเล็กๆนี้ต้องใช้พลังงานของภูมิภาคขนาดใหญ่ทั้งหมดปอยเฉียนคุณมาที่นี่เพื่อแสกของใช่ไหมนำของต่อมาเพื่อหลอกลวงพวกเรา แม้แต่พลังงานที่ผลิตได้ จากการระเบิดของระเบิดนิวเคลียร์ก็ยังไม่เพียงพอที่จะเทียบเท่าการใช้พลังงานของภูมิภาคขนาดใหญ่เขยเฉียง ฉันคิดว่าของคุณชิ้นนี้เป็นแค่สินค้ากึ่งสำเร็จรูปเท่านั้น คุณไม่กล้าที่จะเปิดใช้งานมันเลย มันก็ The แค่การ film ระบาย was พลังของภูมิภาคขนาด translated ใหญ่หรือ and narrated by M Media. มันเรื่องใหญ่อะไรกันยังมากก็แค่ไม่กี่คนตอนนี้ข้าสัมพันธ์เปิดใช้งานแกนเครื่องยนต์ฮีเลียมทันที ในเมื่อภูมิภาค M ของท่านคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่ โดยไม่มีอุปกรณ์เสริม แกนเครื่องยนต์ก็ยังสามารถเปิดใช้งานได้ ถ้าอย่างนั้นผมจะใช้พลังงานจากภูมิภาคขนาดใหญ่ของภูมิภาค M ของท่านเพื่อเปิดใช้งานมัน แกนเครื่องยนต์ปลอมมันจะทำให้เกิดไฟฟ้าของภูมิภาคขนาดใหญ่ล้มสลายได้อย่างไรถ้าคุณกล้าก็ลองเปิดใช้งานดูสิ นี่คือสิ่งที่พันธมิตรที่ดีของท่านกล่าวไว้ ถ้าอย่างนั้นผมจะทำตามความปรารถนาของท่าน ผมจะใช้พลังงานของภูมิภาค M เพื่อเปิดใช้งานมัน อะไรนะ ตอนนี้ตราบใดที่ผมกดมัน แกนเครื่องยนต์ฮีเลียมก็จะถูกเปิดใช้งาน ในเวลานั้นเขตมีจะต้องเผชิญกับการไฟฟ้าดับทั่วทั้งเขต และอาจมีผู้บาดเจ็บล้มตายด้วยซ้ำผมจำเป็นต้องยืนยันกับตัวแทนเขตมีอีกครั้ง ถ้าอยากจะขุดก็ขุดเร็วๆสิเอาเล็กกว่าสิได้คุณกล้าฉันไม่เชื่อว่าเครื่องยนต์ปลอมของคุณจะสามารถเปิดใช้งานได้จริง ฉันคิดว่าคุณแค่ไม่กล้ากดมันกลัวว่าถ้ากดจริง ๆ แล้วมันจะไม่ทำงาน เปิดเผย การช่อโกงของต้าเซียของคุณ ผมยังอยากขอให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่เป็นพยานให้ผมด้วย ถ้าผมเปิดใช้งานได้สำเร็จ แกนเครื่องยนต์ฮีเลียม โครงการโลกเร่ร่อน ก็จะถูกเพิ่มเข้าสู่รายชื่อการลงคะแนน โอไม่นะเขาแสดงได้น่าเชื่อถือขนาดนี้ได้อย่างไรสิ่งนั้นไม่ใช่ของจริงใช่ไหม 3 2 1 เดี๋ยววันสิ้นโลกกำลังใกล้เข้ามาพวกเราไม่มีเวลาอีกต่อไปแล้วที่จะเสียไปข้าขอเสนอว่าพวกเราควรดำเนินการโครงการด้วยทันทีและแกนเครื่องยนต์ปลอมที่ต้าเซียนำมาควรถูกทำลายเราทำลายมันทันที หยุดพูดกันจากภูมิภาคนี้ได้คืนคำซ้ำและซ้ำเล่าและตอนนี้ท่านยังต้องการที่จะทุบทำลายแกนเครื่องยนต์ของเราท่านคิดจริงๆหรือว่าตาเสียของเราเป็นพวกที่รังแกง่าย ของปลอม ไม่มีสิทธิ์ที่จะปรากฏในการประชุมพันธมิตรซากิแห่งอนาคต นี่ไม่ใช่ที่สำหรับการแสดงละครของต้าเซียของคุณ ทุบมันเลย อย่าแม้แต่จะคิดเข้าใกล้แกนเครื่องยนต์แม้แต่ก้าวเดียว นี่มันกี่โมงแล้วยังจะแสดงละครอีกหรือยอมรับตอนนี้ว่าเครื่องยนต์นี้เป็นของปลอมและคุณก็ยังสามารถรักษาเซ็กซี่สุดท้ายของตาเซียไว้ได้ไม่แม้ว่าตอนนี้พวกเขาจะยอมรับต่อสาธารณะว่าสิ่งนี้เป็นของปลอมพวกเขาก็ยังต้องชดใช้สำหรับการหลอกลวงในวันนี้ต่อมนุษยชาติทั่วโลกทั้งหมดฉันขอเสนอว่ามีผลบังคับใช้ทันทีให้ตาเซียถูกถอดถอนอย่างถาวรจากโครงการของผู้โลกนอกจากนี้คณะผู้แทนตาเซียจะต้องคุกเข่าและขอโทษชาวเมืองใต้ดินทุกคนท่านทอมสันผู้สมเกียรติเจ้าคิดอย่างไรกับข้อเสนอของข้า ท่านผู้แทนภาคข้อเสนอของคุณ ยังผ่อนปลนเกินไป ผมขอเสนอว่า ให้ต้าเซียถูกขับออกจาก พันธมิตรแห่งอนาคตอย่างถาวร ยอดเยี่ยม The film was ถ้าเห็นด้วย translated and ลงโทษต้าเซีย narrated อย่าง by รุน M แรง Media. ขับไล่พวกเขาออกจากพันธมิตร ลงโทษตาเซียอย่างรุนแรงขับไล่พวกเขาออกจากพันธมิตรยูไนเต็ดลงโทษตาเซียอย่างรุนแรงขับไล่พวกเขาออกจากพันธมิตรลงโทษตาเซียอย่างรุนแรงขับไล่พวกเขาออกจากพันธมิตรลงโทษตาเซียอย่างรุนแรงขับไล่พวกเขาออกจากพันธมิตรลงโทษตาเซียอย่างรุนแรงขับไล่พวกเขาออกจากพันธมิตร หยุด
ท่านผู้เฒ่าเฉียนท่านมาที่นี่ทำไม ทอมสันข้าไม่คิดเลยว่าหลังจากหลายปีมานี้ท่านยังคงเป็นปรปักษ์ต่อตาซีของข้ายังคงกระตือรือร้นที่จะปราบปรามตาซีของข้าเป็นไปได้ไหมว่าท่านผู้ว่าสถานะของภูมิภาคนี้ในระดับโลกจะไม่มั่นคง เจ้าเป็นรู้ตลบสิ้นดีเขตนี้เป็นที่รู้จักในฐานะผู้มีอำนาจในโลกเหตุใดเล่าถึงต้องเกรงกลัวตาซีของเจ้าเจ้าคิดจริงๆหรือว่าเจ้าเป็นยักษ์ใหญ่แห่งวงการฟิสิกส์ทุกคนดูดีว่าเมื่อครั้งที่เขาทำการวิจัยอยู่ในเขตนี้เมื่อตอนนั้นเขามีเพียงแค่สิทธิ์ในการดูเอกสารสาธารณะเท่านั้น นั้นก็ไม่ต้องพูดอะไรมากแล้ว คุณต้องขโมย แกนเครื่องยนต์ฮีเลียม3ความลับการวิจัย นั่นคือวิธีที่คุณสร้างของไร้ค่าชิ้นนี้ที่คุณสร้างขึ้นมา มันถูกสร้างขึ้นตาม พิมพ์เขียวของภูมิภาคนี้ ตาเสียผู้ยิ่งใหญ่ของข้าไม่จำเป็นต้องขโมยเพื่อบรรลุความเป็นผู้นำทางวิทยาศาสตร์ เจ้ายังกล้าโกหกอีกหรือในสถานการณ์เช่นนี้หากเจ้ามีความสามารถถึงเพียงนั้นจริงๆและสามารถสร้างแกนเครื่องยนต์ฮีเลียมได้เหตุใดเจ้าจึงยังต้องไปศึกษาและวิจัยเพิ่มเติมที่เขตนี้ในตอนนั้นแล้ว เช่นซิงกัวไม่ใช่มหาเทพแห่งฟิสิกส์เลยแม้แต่น้อยเขาเป็นแค่ขโมยเขาขโมยสิ่งที่ควรเป็นของข้าผลการวิจัยที่เป็นของภูมิภาคนี้ เหลวไหล ความสำเร็จด้านนวัตกรรมของต้าเซียของเราไม่ได้มาจากการขโมย แต่เป็นผลลัพธ์ของชาวต้าเซีย 1.4 พันล้านคนที่พึ่งพาสติปัญญาและอยากมีของพวกเขาและสำเร็จได้ด้วยการต่อสู้ ชาติตาซีของเราหลังจากความพยายามเกือบ100 ปีสามารถยืนหยัดอยู่ในพันธมิตรแห่งสหภาพได้แล้วทำให้ภูมิภาคตะวันตกต้องระมัดระวังเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ของเราประเทศตาเซียได้พังอาจขึ้นอย่างสมบูรณ์แล้วตาเซียจะยืนหยัดอยู่บนจุดสูงสุดของโลกอย่างแน่นอนเกรงว่าตาเซียของท่านจะไม่มีอนาคตคิดไม่ถึงว่าท่านจะฝากความหวังไว้กับคนงานที่รู้ใจจะหลอกลวง ใช่หยุดการแสดงได้แล้วเจ้ารีบขอโทษเสียดีกว่าตอบผู้คอนโทรลเลอร์ ข้าจะเปิดเชียมแกนเครื่องยนต์ฮีเลียมต้องเป็นของจริงเราสามารถเริ่มการตรวจสอบได้ทันที เช่นเท่าเรายังไม่มีอุปกรณ์เสริม เราไม่สามารถเริ่มต้นมันอย่างคุณหันพลันได้มันก็แค่อุปกรณ์เสริมไม่ใช่หรือข้ามีอยู่ชิ้นเด่นเป็นไปได้อย่างไร 30 ปีที่แล้วห้องปฏิบัติการวิจัยภูมิภาคนี้ ตาเซียของท่านชาตินี้เหมาะสมเพียงแค่คุกเข่าแทบเท้าเราเท่านั้นกล้าที่ยืนในถึงแอปพัฒนาอุปกรณ์เสริมของแกนเครื่องยนต์ฮีเลียมรีข้าจะไม่มีวันยอมให้ตาเซียของท่านมีเทคโนโลยีที่เหนือกว่าภูมิภาคนี้ของเราอุปกรณ์เสริมโดยเฉพาะชิ้นที่สำคัญที่สุดถูกค้าซ่อนไว้ตั้งนานแล้วเราต้องส่งผลการวิจัยของเรากลับไปตาเซียทันทีเราไม่สามารถทิ้งมันไว้ให้พวกเขาได้เด็ดขาด เราจะใช้ไฟฟ้าของตาเซียเพื่อตรวจสอบแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม เจ้าพูดอย่างนั้นไม่ใช่หรือท่านนั้นก็รีบเอาออกมาเริ่มการตรวจสอบได้แล้ว อุปกรณ์เสริมตอนนี้ข้าไม่ได้นำติดตัวมาด้วย ข้ารู้แล้วว่าเจ้าจะหลอกลวงพวกเราเจ้าได้กระทำซ้ำแล้วซ้ำเล่าหลอกล่อพวกเราและหลอกลวงชาวเมืองใต้ดินทั้งหมดเจ้าต้องรับผิดชอบเรื่องนี้ แม้ว่าข้าจะไม่มีอุปกรณ์เสริมติดตัวแต่ข้าได้สร้างมันขึ้นมาแล้ว เท่าเฉียน ท่านสร้างมันขึ้นมาจริงๆหรืออุปกรณ์เสริมนั้นหรือ หลายปีที่แล้วข้ากับหุ้นส่วนได้วิจัยร่วมกัน The film was แกนเครื่องยนต์ฮีเลียม translated 3 แรก and narrated by อย่างไรก็ตาม M Media. ของท่านเป็นรุ่นที่ 5และอุปกรณ์เสริมที่ข้าสร้างไว้เมื่อตอนนั้นไม่สามารถเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์ เท่าเฉียน แค่นี้ก็พอแล้ว แค่นี้ก็เพียงพอที่จะแก้ไข ปัญหาส่วนใหญ่ได้แล้ว ตอนนี้อุปกรณ์เสริมอยู่ที่ไหน มันอยู่ในห้องปฏิบัติการเก่าของข้าอย่างไรก็ตามสภาพแวดล้อมบนพื้นผิวตอนนี้รุนแรงอย่างยิ่งส่วนประกอบเสริมถูกแช่แข็งอยู่ในห้องปฏิบัติการชั้นน้ำแข็งจะต้องถูกระเบิดเปิดออกจึงจะสามารถเปิดใช้งานได้ นายนิดเดียวข้าสามารถส่งเครื่องบินรบไประเบิดชั้นน้ำแข็งให้เปิดออกได้แล้วมันจะไม่ถูกเปิดใช้งานโดยตรงหรือ ไม่ได้ ห้ามใช้เครื่องบินรบระเบิดมันเด็ดขาด ปริมาณวัตถุระเบิดที่เครื่องบินรบนำมานั้นรุนแรงเกินไป เมื่อมันทำให้ชั้นน้ำแข็งถล่มลงมา ด้วยวิธีนี้ใต้ชั้นน้ำแข็งทุกสิ่งทุกอย่างก็จะถูกปกคลุม และจะไม่มีทางเปิดใช้งานได้เลย ถ้าเราไม่ใช้เครื่องบินรบระเบิดชั้นน้ำแข็งให้เปิดออกแล้วเราจะลงไปเปิดใช้งานมันได้อย่างไร เราต้องระเบิดเปิดชั้นน้ำแข็ง และต้องแน่ใจว่ามันจะไม่ถล่มลงมา สิ่งนี้ต้องอาศัยการรับรองความแม่นยำของวัตถุระเบิด ดูเหมือนว่าเราทำได้แค่ส่งคนไประเบิดมัน และเปิดใช้งานด้วยตนเอง เปิดใช้งานด้วยตนเองหรือตอนนี้โลกได้กลายเป็นดินแดนที่หนาวจัดมานานแล้วไม่มีออกซิเจนที่อุณหภูมิ-70 องศาเซลเซียสชั้นน้ำแข็งที่จุดสูงสุดสูง 10,000 เมตรอย่าเพิ่งพูดถึงอัตราความสำเร็จของการปฏิบัติการนี้เลยแม้ว่าเราจะระเบิดภูเขาน้ำแข็งด้วยตนเองแล้วถ้าชั้นน้ำแข็งถล่มลงมาล่ะมันจะต่างอะไรกับการปิดตาย ตอนนี้เราต้องการอาสาสมัคร20 คนเพื่อจัดตัวขบวนซีเลียนผืนผ้า
ดำเนินการพร้อมกันและจุดชนวนระเบิดเพื่อระเบิดบนชั้นน้ำแข็งพวกเขาจึงจะสามารถไปถึงห้องปฏิบัติการที่ถูกแช่แข็งได้ สิ่งที่ฉันเท่ากำลังพูดถึงคือดินแดนที่หนาวจัดนั่นคือชั้นน้ำแข็งที่นั่นสูงอย่างน้อยหลายหมื่นเมตรมันได้แช่แข็งทั้งเมืองใครจะเข้าไปที่นั่นได้อย่างไรหากใครพยายามบุกเข้าไปมันจะต้องเป็นการเดินทางที่เดียวสู่ความตายอย่างแน่นอนชั้นน้ำแข็งที่ลึกขนาดนั้นเมื่อถูกระเบิดออกชั้นน้ำแข็งจะต้องถล่มลงมาอย่างแน่นอนตอนนั้นไม่ต้องพูดถึงคุณเลยหากการปฏิบัติการผิดพลาดทั้งเมืองจะถูกชั้นน้ำแข็งบดขยี้ยิ่งไปกว่านั้นที่นั่นมานานหลายสิบปีแล้วไม่มีใครเคยไปบางที่ห้องทดลองนั้นอาจถูกทำลายไปแล้วคุณลืมไปแล้วหรือเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วก็เคยมีคนกลุ่มหนึ่งถูกส่งเข้าไปเช่นกันผลลัพธ์คือคนกว่า20 คนไม่มีใครรอดชีวิตกลับมาแม้แต่คนเดียวทุกคนถูกแช่แข็งตายเป็นปฏิมากรรมน้ำแข็งครั้งนี้ใครจะรู้ว่าจะมีคนตายอีกกี่คนเมืองน้ำแข็งอะไรกันถ้าคิดว่าเจ้ากำลังพยายามที่จะปกปิดเรื่องที่คุกขึ้นมาและได้สร้างเรื่องโกหกขึ้นมาไม่มีสิ่งใดที่เรียกว่าโซเปอร์คอปเซอร์และเครื่องยนต์ฮีเลียมดียิ่งไม่เป็นความจริงเข้าไปใหญ่ทุกสิ่งที่เจ้าพูดล้วนเป็นเท็จ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองไม่แปลกใจเลยที่พวกเขาตั้งแต่แรกปฏิเสธที่จะเปิดใช้งานมันแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม3การประมาณการว่าการบริโภคไฟฟ้าของภูมิภาคหนึ่งมันยังเป็นสิ่งที่พวกเขาใช้หลอกลวงผู้อยู่อาศัยทั้งหมดในภูมิภาคและคำโกหกที่สร้างขึ้นพวกเขาแค่ไม่กล้าตรวจสอบต่อสาธารณะความถูกต้องของแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม3แกนเครื่องยนต์ฮีเลียมแน่นอนว่ามีอยู่จริงแล้วเหตุใดเจ้าจึงยังไม่เริ่มล่ะในเมื่อตอนนี้ซูเปอร์คอปเซลมเขาถูกระบุตำแหน่งแล้วพวกตาเซีย2 คน2 คนแพระเบิดชั้นน้ำแข็งออกแล้วมันก็จะเริ่มทำงานท่านคิดว่าชั้นน้ำแข็งนั้นได้ที่จะระเบิดเปิดออกหรือหากเกิดการผิดพลาดผู้คนจะต้องสละชีวิตคนเหล่านี้เป็นบุคคลที่มีชีวิตและหายใจได้พวกเขาทุกคนมีพ่อแม่ภรรยาและเป็นเลือดในเชื้อไขพวกเขาไม่ใช่เครื่องมือที่จะถูกส่งไปตามอำเภอใจของท่านหน้าไว้หลังหลอกพวกคนตาเซียล้วนเป็นพวกไร้กระดูกสันหลังสิ่งมีชีวิตที่ไร้ประโยชน์สวัสดีทหารตาเซียแห่งมัลเทดินมีใครในหมู่พวกเจ้ากล้าที่จะไปบ้างไหมถ้ามีเข้ามาในสถานที่จัดงานดูสิพวกตาเซียที่อ้างอยู่เสมอว่าจะทำรงไว้ซึ่งความชอบธรรมของชาติที่กล่าวว่าเมื่อภูมิภาคใดมีปัญหาทุกคนมีหน้าที่แล้วทำไมตอนนี้พวกเจ้าถึงได้กลัวความตายกันหมดล่ะพวกเจ้าไม่กล้ามาไม่มีแม้แต่คนเดียวที่กล้าตอบรับเมื่อหลายร้อยปีก่อนตาเซียของพวกเจ้าเป็นภูมิภาคขึ้นตรงต่อภูมิภาคกิมจิของเราไม่ว่าจะในอดีตหรือปัจจุบันชาวตาเซียของพวกเจ้าเพียง10 กว่าคนไม่สามารถต้านทานนักรบเพียงคนเดียวจากภูมิภาคกิมจิของเราได้เพราะว่าพวกตาเซียล้วนเป็นพวกพิการพยาธิโลชาวตาเซียไม่กลัวความตายแต่กลัวว่าการเสียสละของพวกเขาจะไร้ค่าผมขอสาบานตรงนี้ว่าแกนเครื่องยนต์ฮีเลียมสามารถเปิดใช้งานได้อย่างแน่นอนถ้าไม่มีใครเต็มใจไปงั้นผมจะไปคนเดียวพวกเราชาวตาเซียเมื่อเผชิญหน้ากับความชอบธรรมไม่เคยกลัวการเสียสละแต่กลัวคนชั่วที่วางแผนอยู่เบื้องหลังเมื่อชาติเผชิญภัยพิบัติชายทุกคนมีหน้าที่ยิ่งไปกว่านั้นสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของทุกคนทั่วโลกถ้ามีใครสักคนต้องไปเสียสละตัวเองผมก็เต็มใจที่จะเป็นผู้เสียสละคนนั้นความปรารถนาเดียวของผมในชีวิตนี้คือการสร้างแกนเครื่องยนต์ฮีเลียมนำพามนุษยชาติให้รอดพ้นตอนนี้เหลือเพียงขั้นตอนสุดท้ายเท่านั้นการยึดมั่นในความชอบธรรมและบรรลุความเมตตาคือภารกิจของวันนี้ขอให้ดอกไม้แห่งเสรีภาพเบ่งบานทั่วโลกมนุษย์ผมเชื่อว่าในไม่ช้าเมื่อเราเงยหน้าขึ้นอีกครั้งเราจะได้เห็นท้องฟ้าสีครามและเมฆขาวดอกไม้จะห้อยเต็มกิ่งก้านลูกหลานของเราจะสามารถอยู่บนทวีปวิ่งได้อย่างอิสระไม่ได้คุณคนเดียวจะทำภารกิจสำเร็จได้อย่างไรถ้าเกิดอะไรผิดพลาดขึ้นมาล่ะฉันจะไปกับคุณน่าประทับใจจริงๆยังคงเล่นบทที่โล่ผู้โดดเดี่ยวอยู่หรือพวกคนตาเซียล้วนเป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยมจริงๆขี้ขลาดใครบอกว่าคนตาเซียเป็นคนขี้ขลาดฉันจะไปและฉันด้วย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 พวกเราขอบคุณทุกคนตาเซียจะไม่ลืมท่าน
ปอยเฉียนทำไมสัญญาณเตือนภัยถึงดังมากมายขนาดนี้ กราฟคลื่นไฟฟ้าหัวใจเหล่านั้น ที่แสดงเส้นตรงสำหรับทหารเหล่านั้น หมายความว่าพวกเขาทุกคนได้เสียสละตัวเอง ให้ตายสิคุณภาพของชาวตาเซียพวกเจ้าก็ไม่ดีเหมือนกัน ถ้าทำค่ะพวกเจ้าสมคนหนุ่มสาวไปสองสามคนสิดีกว่าทำไมถึงสองคนแก่วัย50 กว่าเหล่านี้ไปละมีมันก็แค่ส่งพวกเขาไปตายไม่ใช่หรือ พวกอ่อนแอเลยค่ะ แต่กลับแสดงความกระตือรือร้นอย่างมาก ผู้ที่ไม่รู้คงคิดว่าพวกเขาน่าทึ่ง แม้ว่าพวกเขาจะต้องตาย พวกเขาก็ยังต้องทำภารกิจให้สำเร็จใช่ไหม ตอนนี้ดูเหมือนว่า พวกเขาไม่สามารถทำได้แม้กระทั่งภารกิจ ทำไมพวกเจ้าไม่คุกเข่าอ้อนวอนเขาล่ะบางทีถ้าข้าอารมณ์ดีข้าจะส่งคนไปส่งสามคนเพื่อช่วยพวกคนโง่ของพวกเจ้าคุณไม่จำเป็นต้องแซงทำเป็นเห็นอกเห็นใจตรงนี้ถ้าไม่ใช่เพราะคุณบังคับให้เราตรวจสอบเราจะส่งคนไปทำลายน้ำแข็งได้อย่างไรและจะไม่มีการเสียสละท่านผู้เฒ่าเฉียนข้างหน้าคือประตูห้องทดลองผมสามารถมาส่งท่านได้แค่นี้เจนทบินไม่ต้องกังวลแม้ว่าข้าจะเหลือเพียงคนเดียวข้าก็จะทำภารกิจให้สำเร็จข้าจะไม่ยอมให้ท่านเสียสละด้วยเปล่าประโยชน์ตอนนี้เหลือเพียงชายชราคนเดียวแล้วเจ้าตาเสียพวกเจ้าชายโง่เขลาจริงๆแม้จะรู้ว่าแคนเครื่องยนต์เป็นของปลอมพวกเจ้าก็ยังสมควรไปตายดูเหมือนว่าตาเสียจะมีคนมากมายจนไม่คู่ความตายจริงๆคุณควรยอมแพ้ชายชราคนนั้นไม่สามารถทำภารกิจให้สำเร็จได้เลยตาเสียจะไม่มีโอกาสอีกแล้ว เลขาธิการรีบถอดตาเซียออกจากพันธมิตรยูไนเต็ดเดี๋ยวนี้ตาเซียของพวกเขาได้สูญเสียความสามารถในการทำภารกิจให้สำเร็จแล้วตามข้อตกลงตัวแทนตาเซียจะต้องขอโทษต่อสาธารณะต่อทอมสันและเขตหมีและโอนทรัพย์สินทั้งหมดของตาเซียให้กับเขตหมีทั้งหมดนับจากนี้เป็นต้นไปตาเซียจะกลายเป็นของเขตหมีเขตปกครอง คนของเราจะทำภารกิจให้สำเร็จอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเท็จ โดยไม่คำนึงถึงชีวิตหรือความตาย แค่ชายชราคนนี้คนเดียวหรือข้าแนะนำให้พวกเจ้าเลิกบ่อนได้แล้วเขายังมีชีวิตอยู่และมันต่างอะไรกับการตายรีบคุกเข่าลงและขอโทษแทนทอมสันพวกคุณทุกคนคุกเข่าลงเลขาธิการทุกสิ่งที่ปรากฏอยู่ในปัจจุบันได้แสดงให้เห็นแล้วว่าทุกสิ่งที่ตาเสียได้ทำในวันนี้เป็นการหลอกลวงข้าขอร้องให้พันธมิตรแห่งสหภาพในอนาคตลงโทษตาเสียอย่างรุนแรงทันที สัญญาณขัดข้อง ตัวแทนตาเสียสัญญาทั้งหมดถูกตัดขาดแล้วคนของคุณตายหมดแล้วยอมรับผลลัพธ์ที่ล้มเหลวนี้ซะไม่ท่านเลขาธิการเรายังมีโอกาสสุดท้ายโปรดให้เวลาตาเสียบ้างเจ้าตาเสียนอกจากการซ้ำซากกับการเล่นตลกกับจามลงใต้ดินทั้งหมดคุณทำอะไรได้อีกหยุดพูดไร้สาระรีบคุกเข่าลงและขอโทษแทนทอมสัน คุกเข่าขอโทษ คุกเข่าและขอโทษ คุกเข่าและขอโทษ ขอโทษ นี่คือทีมอาสาสมัครปลุกปลุกน้ำแข็งกำลังเรียกศูนย์บัญชาการ ผู้อาวุโสเฉียน ผมเองครับ ผู้อาวุโสเฉียน ผมคือเป่ยเฉียน สถานการณ์ในพื้นที่ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ หน้าจอของผมที่นี่ดับไปแล้ว รายงานต่อศูนย์บัญชาการผมมาถึงแล้วที่ห้องปฏิบัติการภาคพื้นดินอาสาสมัครผู้บุกเบิกที่คาดว่าจะมาถึง21 คนมาถึงจริง1 คนศูนย์บัญชาการได้โปรดออกคำสั่งต่อไป เอาล่ะ ศูนย์บัญชาการต้าเซีย สั่งให้คุณ เปิดใช้งานแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม 3 และส่วนประกอบเสริม เชนซิงคัวพร้อมปฏิบัติตามคำสั่งพรินเตอร์เราได้พบกันอีกครั้งผมไม่เคยคิดเลยว่ากระดูกแก่ๆของผมจะยังมีประโยชน์คุณต้อง
บทใช้งาน แกนเครื่องยนต์ฮีเลียม 3 พร้อมแล้ว ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีทุกท่านที่อยู่ณที่นี้ ชาวเมืองใต้ดิน วันนี้เราจะได้เป็นประจักษ์พยาน ช่วงเวลาแห่งประวัติศาสตร์ ผู้ที่ได้มีส่วนร่วม และแม้แต่ผู้ที่ได้เสียสละชีวิต จะถูกจดจำตลอดไปโดยประวัติศาสตร์นี้ ในขณะนี้วันนี้ มนุษยชาติทั้งหมดจะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่เอี่ยม การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 7 ฉันไม่เคยคิดเลยว่าฉันจะได้เห็นกับตาตัวเองวันนี้ในประวัติศาสตร์พูดถึงเรื่องนี้แล้วการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 7มันหมายความว่าอะไรคุณไม่รู้เรื่องนี้โดยซ้ำหรือการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 7หมายความว่ามนุษยชาติจะมีความสามารถในการขับเคลื่อนยานอวกาศและสำรวจพวกอวกาศอันไกลโพ้นมันบ่งชี้ว่ามนุษยชาติจะเปิดอารยธรรมจักรวาลได้อย่างสมบูรณ์เข้าสู่ยุคแห่งการเดินทางระหว่างดวงดาวตราบใดที่มันเริ่มต้นสำเร็จเราก็จะไม่ถึงคราวอวสานโลกจะเป็นบรูโนอาขนาดยักษ์ใหญ่ในที่สุดเราก็ไม่ต้องตายเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากทำไมต้องพูดมาไร้สาระที่ไร้ประโยชน์รีบกดปุ่มแล้วพร้อมเลย ขอให้เราทุกคนเป็นประจักษ์พยาน การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 7 ห้าสี่สามสองหนึ่งเป็นไปไม่ได้นี่เป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นของจริงนี่ต้องเป็นสิ่งที่พวกเขาทำขึ้นมาแกงเครื่องยนต์ปลอมนี่ต้องเป็นเสาแสงสีน้ำเงินที่พวกเขานำมาจากที่ไหนสักแห่งใช่แล้วมันต้องเป็นเสาแสงแน่ๆ เดี๋ยวก่อน ลำโพงอยู่ไหน เสียงเอะอะเมื่อครู่ต้องเป็นเสียงเอฟเฟกต์ที่บันทึกไว้ล่วงหน้า เสียงเอฟเฟกต์ที่บันทึกไว้ล่วงหน้า ต้องมีลำโพงที่พวกเขาซ่อนไว้ล่วงหน้าณที่เกิดเหตุ นี่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน ปอยเฉียนอนุภาคสีน้ำเงินพวกนี้คืออะไร นั่นคือปรากฏการณ์เชเรนคอฟ ปรากฏการณ์เซเรนคอฟเป็นปรากฏการณ์ทางกายภาพเมื่อเครื่องปฏิกรณ์เริ่มทำงานจะมีการแผ่รังสีพลังงานสูงมันแผ่รังสีด้วยความเร็วมากกว่า1,000,000,000 ล้านครั้งต่อวินาทีมันแผ่รังสีมันสามารถทะลุผ่านอิเล็กตรอนในอากาศได้อย่างง่ายดายอิเล็กตรอนเหล่านี้ในระหว่างกระบวนการกระตุ้นของพวกมันพลังงานของพวกมันถูกปล่อยออกมาในรูปของโฟตอนตรงกันข้ามกับปรากฏการณ์การเล่นของพรุ่งอิเล็กตรอนเหล่านี้สเปกตรัมของพวกมันอยู่ในช่วงแสงสีน้ำเงินดังนั้นสิ่งที่คุณเห็นคือโฟตอนสีน้ำเงินถ้าปฏิกิริยาเหล่านี้เป็นของจริงเป็นไปได้ไหมว่าแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม3ก็เป็นของจริงด้วย เลขาธิการ ท่านถูกพวกเขาหลอกแล้ว ทั้งหมดนี้เป็นของปลอม ไม่ นี่ไม่ใช่เลย รังสีที่ปล่อยออกมาจากเครื่องปฏิกรณ์นี่มันของปลอม นี่ต้องเป็นการแสดงมายากลแน่ ก่อนที่ฮีเลียม3แกนเครื่องยนต์จะเริ่มทำงานคุณบอกว่าเราเป็นของปลอมตอนนี้มันเริ่มทำงานแล้วคุณยังจะบอกว่าเราเป็นของปลอมอีกหรือตัวแทนมีผมขอให้คุณพูดอย่างระมัดระวังคุณแพ้แล้วเรื่องตลกอะไรกันคุณทำสันพวกเราจะแพ้ได้อย่างไรกันทำไมคุณไม่ทำเขาก่อนว่าทำไมหลังจากที่เริ่มทำงานแล้วถึงไม่มีความผันผวนของพลังงานเลยคุณควรดูว่าแม้แต่แกนเครื่องยนต์นิวเคลียร์ที่ธรรมดาที่สุดเมื่อมันเริ่มทำงานจะซ้ำความผันผวนของพลังงานที่รุนแรงแต่ของคุณทำไมถึงไม่เป็นเช่นนั้นเมื่อกี้คุณโวยวายอยู่นานบอกว่าจะเกิดไฟดับแต่ตอนนี้ไฟดับหรือเปล่าคุณเอาแต่พูดว่ามันเพื่อความปลอดภัยของชาวเมืองใต้ดินทั้งหมดและยังบอกว่าโซประกอบโซไม่เข้ากันและจะเกิดไฟดับ2 นาทีฉันเห็นว่าคุณจงใจถ่วงเวลาเพราะอันที่เขาสร้างขึ้น ไม่ต้องกังวล เหลือเวลาน้อยกว่า1 นาที ก่อนที่ไฟฟ้าจะดับ ชาวต้าเซียทุกท่าน
โปรดเปิดถังออกซิเจนของท่านทันที และเตรียมพร้อมสำหรับการไฟฟ้าดับ คาดการณ์ว่าใน 50 วินาที จะเกิดไฟฟ้าดับเป็นวงกว้าง ฉันดูแล้วว่าเขาไม่เหมาะกับเรื่องนี้ภูมิภาคมีนักวิทยาศาสตร์ระดับแนวหน้ามากมายที่วิจัยมานานหลายทศวรรษและพวกเขาก็ยังคิดไม่ออกแล้วเขาจะคิดออกได้อย่างไร พ่อต้องเชื่อในตัวเป่ยเฉียงนะ เขาทำได้แน่นอน อนุภาคสีน้ำเงินที่เลขาธิการถามถึงเมื่อครู่คือหลักฐานที่ดีที่สุดของความสำเร็จเมื่อเครื่องปฏิกรณ์เริ่มทำงานสำเร็จเท่านั้นปรากฏการณ์เชเรนคอฟจึงจะปรากฏขึ้น ฉันไม่เข้าใจเรื่องเซเรนคอฟอะไรนั่นเลยหรืออะไรก็ตามที่ฉันรู้ก็คือสิ่งที่เขาทำขึ้นมาคนอื่นไม่ยอมรับนอกจากนี้ถ้ามันเป็นของจริงทำไมตอนนี้ยังไม่มีไฟฟ้าดับเลยล่ะ แกนเครื่องยนต์ฮีเลียม 3 ต้องใช้ไฟฟ้าจำนวนมากในการขับเคลื่อนเพื่อเริ่มต้นทำงานตามปกติใช้เครื่องวัดไฟฟ้านี้คุณจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของกระแสไฟฟ้าได้เมื่อแรงดันไฟฟ้าเปลี่ยนไปนั่นหมายความว่าอาจเกิดไฟฟ้าดับได้ บนเครื่องวัดไฟฟ้านี้มันยังคงเป็นมาตรฐานแรงดันไฟฟ้า230 โวลต์อยู่ไม่ใช่หรือไม่มีการเปลี่ยนแปลงเลย คาดการณ์ว่าใน 50 วินาที จะเกิดไฟฟ้าดับเป็นวงกว้าง 223 267 แรงดันไฟฟ้าถึง 280 โวลต์แล้ว แรงดันไฟฟ้าจะสูงขนาดนั้นได้อย่างไร แรงดันไฟฟ้าปัจจุบันสูงกว่า 220 โวลต์นี่แสดงให้เห็นว่าระบบไฟฟ้าทั้งหมดของต้าเซียกำลังทำงานเกินพิกัด 35 วินาที 34 วินาที 33 วินาทีพ่อรีบเปิดถังออกซิเจนไฟฟ้ากำลังจะดับแล้ว เอาละ คาดการณ์ว่าใน 50 วินาที จะเกิดไฟฟ้าดับเป็นวงกว้าง เขาแสดงละครจริงๆเขาคงไม่คิดว่าปาฏิหาริย์จะเข้าข้างเขาใช่ไหมถ้าไม่ใช่จุดจบของโลกฉันอยากจะมอบรางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมอัศวิน เลิกดิ้นรนเสียเถอะแม้ว่าตอนนี้คุณจะยอมรับการช่อโกงของคุณ คุณก็ยังต้องชดใช้ 15 วินาที 14 วินาที ยังคงแสดงละครตาเซียของคุณต้องจ่ายค่าชดเชยสำหรับเรื่องตลกวันนี้ฉันต้องการเขตตะวันตกเฉียงใต้ของคุณที่ดิน ถ้าอย่างนั้นภาคตะวันออกเฉียงเหนือของตาเสียของคุณก็แค่ชดเชยให้เรา ตาเซียของคุณไม่เพียงแต่ต้องชดเชยแต่ยังต้องคุกเข่าขอโทษต่อหน้าสื่อทั่วโลกยอมรับความจริงเรื่องการช่อโกงของคุณถอนตัวออกจากพันธมิตรยูไนเต็ดแห่งอนาคตอย่างถาวรและสถานะทางกฎหมายจะไม่ได้รับการยอมรับอีกต่อไปตลอดชีวิต เมื่อตาเสียถอนตัวออกจากพันธมิตรแห่งอนาคตเราก็จะกลายเป็นปลาที่ถูกเชือดตามอำเภอใจปอยเฉียนคุณแน่ใจนะว่าควบคุมมันได้ เหลือ 10 วินาที ผู้ที่ยังไม่พร้อม ชาวต้าเซีย เปิดถังสำรองออกซิเจนของท่านทันที เหลือเวลาอีก 7 วินาทีก่อนที่ไฟฟ้าจะดับ ตาเซียยอมแพ้ ถ้าตาเสียของคุณยินดีที่จะเป็นภูมิภาคในเครือของภูมิภาคนี้ฉันสามารถขอร้องคุณทำสัญได้ให้รักษาตาเสียของคุณไว้มิฉะนั้นตาเสียของคุณจะถูกเตะออกจากพันธมิตรสหพันธ์อนาคตตาเสียจะต้องเผชิญกับผลลัพธ์อะไรบ้างพวกคุณเองก็รู้ดีที่สุดปอยเฉียนคุณแน่ใจนะว่าสิ่งนี้สามารถเปิดใช้งานได้จริงผมไม่สามารถล้อเล่นกับชีวิตของคุณตาเสียทั้งหมดได้ 3 The film was translated Song. and narrated by M Media. 1 ไฟดาแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม3ที่ตาเสียของเราพัฒนาขึ้นในที่สุดเขาประสบความสำเร็จแล้ว โปรดทราบตาเซียประสบปัญหาไฟฟ้าดับโดยสมบูรณ์โปรดทราบตาเซียประสบปัญหาไฟฟ้าดับโดยสมบูรณ์ ในที่สุดเราก็สามารถตกน้ำทุกที่จงใจใส่ร้ายเราได้อย่างเต็มที่เขตแดนที่เห็นแก่ตัวเหล่านั้นการเปิดใช้งานแก๊สฮีเลียม3ที่ประสบความสำเร็จหมายความว่าเราสามารถเข้าสู่การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่7ได้อย่างแท้จริงแล้วหรือเราสามารถบรรลุการเดินทางในอวกาศได้อย่างแท้จริงแล้วหรือการสำรวจจักรวาลเป็นความฝันของตาเซียมานับพันปีทุกสิ่งทุกอย่างที่บินขึ้นสู่ท้องฟ้าทางบินสู่ดวงจันทร์สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นจินตนาการอันโรแมนติกของประชาชาติตาเซียของเราเกี่ยวกับจักรวาลไม่เคยคิดเลยว่าวันนี้มันจะกลายเป็นความจริงยอดเยี่ยมในที่สุดมันก็เป็นจริงแล้วนี่เป็นไปไม่ได้นี่จะสำเร็จได้อย่างไรนี่ต้องเป็นคนดูใบที่พวกเขาร่วมมือกันทำ แม้ว่าคุณจะปฏิเสธที่จะเชื่อก็ไม่มีอะไรที่คุณทำได้ ความจริงที่ไฟฟ้าดับอยู่ตรงหน้าคุณแล้วตาเซียของเรา ได้สร้างสรรค์สิ่งที่คุณไม่สามารถสร้างได้จริงๆ สิ่งที่คุณไม่สามารถสร้างได้แกนเครื่องยนต์ฮีเลียม แม้ว่าไฟดับจะเป็นเรื่องจริงแล้วไหมล่ะนั่นไม่ได้พิสูจน์ว่าแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม3เป็นของจริง ถูกต้องการเปิดใช้งานแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม 3 จะต้องสร้างคลื่นกระแทกที่รุนแรงแต่เมื่อครู่ไม่มีปฏิกิริยาใดๆ ถูกต้องแล้วยิ่งไปกว่านั้นแรงขับที่เกิดจากเครื่องยนต์ฮีเลียม3จะทำให้วงโคจรของโลกเปลี่ยนแปลงเมื่อกี้คุณรู้สึกไหมแกนเครื่องยนต์นี้น้องเป็นของปลอม
เกิดอะไรขึ้น มันดิมเบนไปจริงๆนี่ต้องเป็นเพราะการเปิดใช้งานของแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม3แน่ๆ ในกรณีนั้น โครงการโลกพเนจรความเป็นไปได้ จึงได้รับการยืนยัน และผู้คนก็ไม่จำเป็นต้องละทิ้งโลก และหนีเข้าสู่อวกาศ การสั่นสะเทือนที่เล็กน้อยแค่นี้และคุณกล้าอ้างว่ามันทำให้โลกเปลี่ยนวงโคจรเดิมพวกคุณต้องสมคบคิดกันเพื่อสร้างเรื่องนี้ขึ้นมาฉันเชื่อเพียงแค่ข่าวจากศูนย์ตรวจจับอวกาศเท่านั้นจนกว่าฉันจะได้รับข่าวจากพวกเขาฉันจะไม่เชื่อสิ่งที่คุณพูดเลย การทำให้โลกเปลี่ยนวงโคจรมันจะง่ายขนาดนั้นได้อย่างไร คุณรู้หรือไม่ว่าต้องใช้แรงขับเคลื่อนเท่าไหร่เพื่อทำให้โลกเปลี่ยนวงโคจรแม้ว่าอุปกรณ์พลังงานทั้งหมดของโลกจะถูกรวมเข้าด้วยกันพวกเขาก็ไม่กล้าอ้างว่าสามารถทำให้โลกเปลี่ยนวงโคจรได้ แต่คุณกลับกล้าที่จะกุเรื่องนี้ขึ้นมาอย่างเปิดเผย คุณมีหลักฐานอะไรมาพิสูจน์ว่าเราพูดเรื่องขึ้นมาถ้าคุณไม่เชื่อไปที่ศูนย์ตรวจจับด้วยตัวเองแล้วตรวจสอบดูสิ ข่าวจากศูนย์ตรวจจับอวกาศโลกเพิ่งประสบการเคลื่อนที่ของวงโคจร3มิลลิเมตรย้ำโลกเพิ่งประสบการเคลื่อนที่ของวงโคจร3มิลลิเมตร นี่เป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอน เมื่อครู่นี้เอง แกนเครื่องยนต์เล็กๆนี้ ที่ทำให้โลกเบี่ยงเบนจากวงโคจรของตัวเอง 3 มิลลิเมตร น่าเสียดายที่มีแกนเครื่องยนต์เพียงอันเดียว มิฉะนั้นแรงขับที่สร้างขึ้นจะต้องมากกว่า 3 มิลลิเมตรอย่างแน่นอน แต่แค่นี้ก็เพียงพอที่จะพิสูจน์ได้แล้วว่า โครงการโลกพเนจรมีความเป็นไปได้ เลขาธิการ ตอนนี้เราสามารถรวมสิ่งนี้ไว้ในกระบวนการลงคะแนนได้แล้วใช่ไหมครับ โครงการเคลื่อนย้ายโลก ผมไม่เห็นด้วย เมื่อครู่นี้คุณตกลงอย่างชัดเจนแล้วตราบใดที่เราสามารถยืนยันได้ว่าแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม 3 ได้รับการเปิดใช้งาน โครงการโลกพเนจรก็จะถูกเพิ่มเข้าในรายชื่อการลงคะแนน คุณกำลังพยายามที่จะคืนคำต่อหน้าชาวภูมิภาคทั้งหมด ใช่ข้อมูลการดินเป็นโคจรเป็นของจริง และการเครื่องยนต์ฮีเลียม3ก็เป็นของจริงด้วยอย่างไรก็ตามข้อมูลทั้งหมดสำหรับการสร้างของคุณการเครื่องยนต์ฮีเลียม3ถูกขโมยมาจากภูมิภาคเอ็นของเราดังนั้นการเครื่องยนต์ฮีเลียม3นี้ควรเป็นของภูมิภาคเอ็น แม้ว่าผมจะต้องตาย ผมก็ยังจะไม่ส่งมอบข้อมูลฮีเลียม 3 ให้พวกคุณ คุณควรดูนี่ก่อนจะตอบผม พ่อ คุณทำอะไรกับพวกเขา เฮ้พวกคุณเป็นใครกันแน่กล้าที่จะไหนมาลักพาทุกพวกเรามาที่นี่พวกคุณจะไม่ถูกจับได้หรือ พ่อ เฮ้ยเฉียนผมแนะนำให้คุณคิดให้ดีลูกของคุณเพิ่งเกิดคาดว่าคุณคงไม่อยากให้ลูกของคุณเกิดมาโดยไม่เคยเห็นหน้าพ่อแค่จัดการพวกมันให้จบไปเลย เป่ยเฉียง ห้ามประนีประนอมกับพวกเขาเด็ดขาด ไม่ต้องห่วงชีวิตฉันกับลูก ตราบใดที่มนุษยชาติยังคงอยู่ และต้าเซียยังคงอยู่ ฉันกับลูกก็ตายตาหลับแล้ว เจ้าหนูอย่าคิดว่าฉันไม่กล้าจัดการพวกมันแค่กระดิกนิ้วคุณก็จะไม่มีวันได้เห็นหน้าครอบครัวของคุณอีกเลยลูกทำในสิ่งที่ลูกเชื่อว่าถูกต้องเถอะพ่อของลูกต่อให้ได้ก็จะสนับสนุนลูก พ่อ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามเข้ามาเลย ปล่อยพวกเขาไป เฮ้ถ้าคุณอยากช่วยครอบครัวของคุณก็มีทางเดียวเท่านั้นส่งมอบแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม3และข้อมูลทั้งหมดให้กับคุณทอมสันเฮ้ยเฉียน คุณไม่จำเป็นต้อง ทอด ทอด ทิ้ ทิ้ ง ง ค ค ร ร อ อ บบ ครัว ค ตั รั ว ว เอ เอง ง เพื่อคนแนวพวกนี้ท้ายที่สุดแล้วชีวิตของพวกมันเกี่ยวอะไรกับคุณลองคิดดูสิลูกที่เพิ่งเกิดของคุณไม่ต้องห่วงจะไม่มีใครรู้เรื่องการตัดสินใจใดๆที่คุณทำที่นี่คุณแค่ประยักหน้าก็เป็นอันเสร็จสิ้น ดูเหมือนว่าพวกคุณยังไม่เข้าใจพวกเรา ชาวต้าเซีย ถ้าวันนี้ข้าพเจ้ายังยึดติดกับชีวิต ข้าพเจ้าจะไปเผชิญหน้าได้อย่างไร กับครอบครัวของข้าพเจ้าในอนาคต แม้แต่พวกเขาก็ยังเต็มใจที่จะเผชิญหน้ากับความตาย แล้วข้าพเจ้าจะกลัวอะไร แม้ว่าคุณจะไม่กลัวความตาย คุณไม่อยากเห็นลูกที่เพิ่งเกิดของคุณหรือ คุณอยากให้เขาตาย ทันทีที่เขาเกิดหรือ ในฐานะพ่อคนหนึ่ง ข้าพเจ้ารู้สึกเสียใจต่อเขา เพื่อต้าเซีย เพื่อมวลมนุษยชาติ ข้าพเจ้าต้องทำสิ่งนี้ ไม่ใช่ทุกคน จะเหมือนพวกคุณทุกคนจากภูมิภาคเล็กๆที่โลภในชีวิตและกลัวความตาย ตั้งคำกล่าวโบราณของตาเซียของคุณคุณปฏิเสธการดื่มไวน์พรเพื่อจะดื่มเหล้าปรักในเมื่อคุณไม่กลัวตายนั้นผมจะสนองความปรารถนาของคุณเมื่อคุณตายแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะตกเป็นของภูมิภาคเอ็นของเรา ปอยเฉียนหนีไปเร็วเข้าตราบใดที่ลูกกันอยู่ที่นี่ต้าเซียก็ยังมีความหวัง ทุกคนหยุด
นานก่อนที่ข้าพเจ้าจะขนส่งแกนเครื่องยนต์มาที่นี่ข้าพเจ้าได้ติดตั้งระเบิดไว้แล้วระเบิดพร้อมแล้วถ้าข้าพเจ้ากดมันทุกคนที่อยู่ที่นี่ในวันนี้จะต้องตายแม้ว่าข้าพเจ้าจะทำลายแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม3แกนกลางข้าพเจ้าจะไม่ยอมให้มันตกไปอยู่ในมือของพวกคุณ คุณยังกล้าข่มขู่พวกเราอีกเหรอเจ้าหนูถ้าคุณระเบิดที่นี่ทั้งหมดแผนการเป็นจอโลกของตาเซียคุณจะไม่มีทางนำไปใช้ได้เลย แม้ว่าข้าพเจ้าจะไม่สามารถนำต้าเสียไปสู่อนาคตที่ดีกว่าได้แม้ว่าข้าพเจ้าจะไม่สามารถสร้างคุณอุปการให้กับต้าเสียได้ข้าพเจ้าจะไม่กลายเป็นศัตรูของต้าเสียยอดเยี่ยมข้าพเจ้าสามารถพาพวกมะเร็งร้ายอย่างพวกคุณไปยังโลกที่3ด้วยกันได้ รีบจับเขาเดี๋ยวรีโมทคอนโทรลจะเข้า ทอมสันคุณกล้าที่จะใช้ความรุนแรงอย่างเปิดเผยในการประชุมพันธมิตรแห่งสหภาพคุณยังมีความละอายรู้สิว่าทำเลยอยู่บ้างไหมสิ่งที่คุณทอมสันต้องการทำใครจะกล้ากับความท่าทีของภูมิภาคละต้องใช้ความแข็งแกร่งที่แท้จริงศิลธรรมหรือนั่นได้มาด้วยคำกรไม่อย่างนั้นคุณอยากให้ฉันเป็นเหมือนตาเสียของคุณที่เอาแต่พูดเรื่องศิลธรรมทั้งวันเลยเป็นแน่ละคุณกล้าที่จะเผชิญหน้ากับเทศนี้ไหม ใครบอกว่าข้าพเจ้าไม่กล้าทำให้พวกเขาทั้งหมดออกไปมิฉะนั้นข้าพเจ้าจะจุดชนวนระเบิดอย่างนี้วันนี้จะไม่มีใครรอดชีวิตออกไปจากที่นี่ ทุกอย่างสามารถพูดคุยกันได้นั่นเป็นเพียงเรื่องเล็กๆล้อเล่นแกล้งทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยได้ไหม ตกลงในเมื่อเราสามารถพูดคุยกันได้ก็เปิดการถ่ายทอดสดให้กับทั้งเขตและอีกอย่างถอนคนทั้งหมดที่คุณส่งไปลักพาตัวครอบครัวของข้าพเจ้าถอนออกทั้งหมดแล้ว ไม่มีปัญหาผมจะให้พวกเขาถอนตัวเดี๋ยวนี้ เปิดการถ่ายทอดสดสำหรับทั้งเมืองใต้ดินนำแผนการท่องโลกขึ้นมาให้ลงคะแนนเสียงและเริ่มการลงคะแนนเสียงใหม่ คุณก็แค่อยากให้มีการลงคะแนนเสียงถ่ายทอดสดทั่วทั้งเมืองไทยดินใช่ไหมเรื่องเล็กน้อยท่านเลขาธิการจะไปนำที่ของคุณและเป็นประธานการประชุมลงคะแนนเสียงต่อให้คุณเป็นประธานการประชุมลงคะแนนเสียงแล้วไม่ล่ะตราบใดที่เราไม่เห็นด้วยแผนการเป็นจอโลกของคุณก็ยังคงไม่ได้รับเลือก เฮ้เริ่มแล้วการถ่ายทอดสดสำหรับเมืองไทยดินทั้งหมดเชื่อมต่อสำเร็จแล้วตอนนี้กำลังจะเริ่มการลงคะแนนเสียงถ่ายทอดสดสำหรับเมืองไทยดินทั้งหมดพวกมันคิดจริงๆหรือว่าถ้าพวกมันได้รับโอกาสอีกครั้งแผนของพวกมันจะได้รับเลือกพวกมันไม่แม้แต่จะมองดูว่าใครเป็นผู้ควบคุมพันธมิตรสามัคคีแห่งอนาคตในปัจจุบันต่อให้พวกมันได้รับโอกาสหลายครั้งแผนของพวกมันก็ยังคงไม่ได้รับเลือก แม้ว่าต้าเซียของพวกเขาจะสร้างแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม3แล้วไงเขตมีคือผู้นำที่แท้จริงแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม3ของต้าเซียของพวกเขาแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม3ในที่สุดก็จะตกเป็นของเขตหมี เงียบเนื่องจากตัวแทนตาซีได้นำแกนเครื่องยนต์ฮีเลียม3มาและได้ยินกันแล้วว่าแผนการเคลื่อนย้ายโลกมีความเป็นไปได้เราจะลงคะแนนเสียงสำหรับแผนการเคลื่อนย้ายโลกในตอนนี้พวกเราสามารถเข้าร่วมการลงคะแนนได้หรือไม่เรื่องการลงคะแนนตัวแทนตาเซียไม่สามารถลงคะแนนให้ตัวเองได้ตอนนี้ตัวแทนอีก4เขตโตลงคะแนน นี่ไม่ยุติธรรมในเมื่อนี่คือแผนการกอบกู้เมืองใต้ดินทั้งหมดทุกคนควรจะมีสิทธิ์ในการตัดสินใจผู้อยู่อาศัยที่อาศัยอยู่บนโลกใบนี้ไม่ควรถูกทอดทิ้งเพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาจะไม่ถูกกดดันจากท่านอีกต่อไปท่านเลขาธิการข้าพเจ้าขอเสนอให้มีการลงคะแนนเสียงแบบไม่ระบุตัวตน มีใครคิดบ้างไหมว่าเราควรทำตามข้อเสนอของเขาและทำอีกครั้ง ฉันแนะนำให้คุณเลิกดิ้นรนไม่ว่าคุณจะพยายามกี่ครั้งผลก็เหมือนเดิมคุณไม่สามารถเอาชนะเราได้ ถูกต้องตราบใดที่เราไม่เห็นด้วยใครจะกล้าเห็นด้วยกับข้อเสนอของพวกมันฉันคิดว่าตัวแทนตาเซียพูดมีเหตุผลพวกเราทุกคนต้องมีสิทธิ์ในการลงคะแนนคุณคิดว่ามันจะช่วยอะไรได้ด้วยสถานที่ที่ถูกทอดทิ้งจากพระเจ้าของคุณที่สกปรกโสโครกถ้าไม่ใช่เพราะท่านทอมสันผู้ทรงเมตตาและช่วยคุณดำเนินการโครงการด้วยโนอาห์ทุกคนในภูมิภาคของคุณจะต้องพินาศพวกคุณจากภูมิภาคเหล่านี้ไม่มีสิทธิ์พูดพวกคุณเป็นแค่คนที่อาศัยอยู่บนดินแดนที่แห้งแล้งเป็นแค่คนธรรมดาเมื่อหลายร้อยปีก่อนพวกเหล่านี้ล้วนเป็นคนรับใช้พวกมันไม่มีสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นที่จะพูดที่นี่ออกไปดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่ใช่แค่ที่ที่คุณอาศัยอยู่แต่ยังเป็นที่ที่เราพำนักและใช้ชีวิตอยู่ด้วยเรามีสิทธิ์ที่จะได้รับสิทธิ์และผลประโยชน์เช่นเดียวกับคุณ พวกคุณทุกคนหุบปากคุณกำลังพยายามต่อสู้กับหรือ พวกเราทุกคนเห็นด้วยกับสิ่งที่ตัวแทนตาเสียกล่าวที่จะจัดการลงคะแนนเสียงในหมู่ผู้อยู่อาศัยในเมืองใต้ดินทั้งหมดดีมากในเมื่อคุณยืนยันที่จะ
ลงคะแนนเสียงแบบไม่ระบุชื่อก็ลงคะแนนเสียงไป อย่างไรก็ตามฉันต้องระบุไว้ล่วงหน้าว่าหากแผนของต้าเซียในครั้งนี้ไม่ถูกเลือกอีกครั้งต้าเซียจะต้องกลายเป็นมณฑลในเครือของเขตคนแรกของฉันนับจากนี้เป็นต้นไปชื่อของภูมิภาคนี้ต้าเซียจะต้องถูกลบออกจากโลกในอนาคตจะไม่มีใครพูดภาษาต้าเซียอีกต่อไปชาวต้าเซียทุกคนจะต้องพูดภาษาของภูมิภาคคนแรกของข้า ตาเซียของเรากลายเป็นเขตในสังกัดของเขตใครได้อย่างไรการกระทำที่ไร้ยางอายเช่นนี้เราจะไม่มีวันยอมรับมันเด็ดขาดยิ่งไปกว่านั้นพวกคุณยังต้องการกำจัดภาษาของเราพวกคุณกำลังพยายามลบคนตาเซียออกไปจากโลกนี้หรือ ท่านเดาถูกแล้วเราแค่ต้องการทำให้ชาวต้าเซียของท่านหายไปจากโลกอย่างสมบูรณ์และข้าจำเป็นต้องแก้ไขบางอย่างท่านไม่ใช่ภูมิภาคในเครือแต่เป็นมณฑลในเครือขอบคุณครับคุณทอมสันสำหรับ10 ล้านตารางกิโลเมตรของที่ดินที่ท่านมอบให้เราด้วยวิธีนี้ผู้อยู่อาศัยในภูมิภาคของเราจะมีบ้านที่ใหญ่ขึ้นให้อยู่อาศัย พวกคุณยังไม่มีคุณสมบัติพอที่จะแบ่งแยกดินแดนของต้าเซียดินแดนของต้าเซียที่เป็นของต้าเซียเป็นของผู้อยู่อาศัยทุกคนอะไรนะพวกคุณยังอยากเป็นเหมือนครั้งที่แล้วที่ถูกพวกเราขับไล่ไปอีกหรือ อย่าล้อเล่นเลยความล้มเหลวของเราในศตวรรษที่ 20ไม่เกี่ยวกับท่านเลยหากภูมิภาคนี้ไม่ได้เข้ามาแทรกแซงตอนนี้ท่านคงจะเป็นคนรับใช้ในบ้านของเราข้าคิดว่าท่านไม่ควรดิ้นรนเลยอย่างไรก็ตามท่านถูกกำหนดให้ล้มเหลวอยู่แล้วทำไมไม่ยอมจำนนต่อเราตอนนี้และกลายเป็นมณฑลในเครือของเราล่ะทำไมท่านถึงอับอายที่จะยอมจำนนต่อเราอย่างไรก็ตามในอนาคตท่านจะไม่จำเป็นต้องพูดภาษาต้าเซียข้าจะสอนท่านวิธีพูดคำว่ายอมจำนนในภาษาคนแคระมาเรียนรู้จากข้าสิยอมจำนนยอมจำนน ยอมแพ้ซะ พวกคุณหญิงโยโซหังมากตอนนี้ผู้อยู่อาศัยในเมืองใต้ดินกำลังรับชมผ่านการถ่ายทอดสดทั้งหมดและได้เห็นใบหน้าที่น่าเกลียดของพวกคุณแล้วพวกคุณไม่กลัวหรือที่จะถูกผู้อยู่อาศัยทั้งหมดในเมืองใต้ดินดูถูกเหยียดหยามครั้งหนึ่งต้าเซียของเราก็เคยเผชิญกับความยากลำบากอย่างใหญ่และเคยถูกพิจารณาว่าเป็นสงครามที่อันตรายแต่ถึงแม้มันจะอันตรายเราก็ต้องต่อต้านเราต้องทำให้พวกเขารู้สึกเจ็บปวดมิฉะนั้นพวกเขาจะยังคงเหยียบย่ำเราเสมอข้าพเจ้าเชื่อว่าพวกคุณก็ไม่ต้องการที่จะเป็นคนธรรมดาไปตลอดชีวิตและยิ่งไม่เต็มใจที่จะปล่อยให้ลูกๆของพวกคุณใช้ชีวิตทั้งชีวิตอยู่ภายใต้เงาอันใหญ่หลวงดังนั้นพวกคุณต้องลุกขึ้นยืนเหมือนกับต้าเซียของเราที่เคยถูกรังแกแต่เราก็อดทนต้าเซียในวันนี้จึงสามารถยืนหยัดได้บนเวทีโลกข้าพเจ้าบอกพวกคุณว่าพวกคุณก็สามารถลุกขึ้นยืนและต่อต้านได้ ท่านกำลังทำเหมือนนี่เป็นเวทีปราศัยดูผู้คนที่อยู่ใต้เวทีสิมีใครสนใจท่านบ้างไหมมันมาถึงจุดนี้แล้วหยุดแซงทำเป็นมิฉะนั้นข้ารับรองว่าชะตากรรมของท่านจะเลวร้ายยิ่งกว่าของพวกเขา หยุดพูดไร้สาระมาเริ่มลงคะแนนเสียงกันเร็วเข้า ปล่อยเฉียนถ้าครั้งนี้พวกเราล้มเหลวอย่างแท้จริงพวกเราจะเป็นคนบ้าของชาตาเซีย ตอนนี้เราได้ทำทุกอย่างที่เราทำได้แล้วตอนนี้สิ่งเดียวที่เราทำได้คือรอจะต้องมีคนอย่างแน่นอนที่ยืนหยัดเคียงข้างเรา คนบวชแบบไม่ระบุตัวตนทั้งหมดในเมืองเทดินได้สิ้นสุดลงแล้วตอนนี้กำลังเริ่มตรวจสอบสิ่งที่ตาเซียเสนอจำนวนคะแนนเสียงสำหรับโครงการเคลื่อนย้ายโลก การลงคะแนนอนุมัติงดออกเสียง มีอยู่แล้วคะแนนเสียงคัดค้านมากกว่า10 เสียงจำนวนคะแนนเสียงเห็นชอบยังคงเป็นศูนย์ฉันไม่คิดว่าจะมีใครโหวตเห็นด้วยกับพวกคุณใช่แล้วฉันแนะนำให้คุณยอมแพ้ไปเถอะคุณจะต้องตายอย่างแน่นอนฉันแนะนำให้คุณรีบลงนามในสนธิสัญญากับเขตคนแรกและกลายเป็นมณฑลขึ้นตรงของพวกมัน จนถึงตอนนี้คะแนนเสียงทั้งหมดเป็นปฏิปักษ์ต่อต้าเซียของท่านนั้นไม่มีโอกาสแล้ว จะไม่มีอย่างแน่นอนคะแนนเสียงเห็นชอบแม้แต่สิ่งเดียวยอมแพ้แต่ตาเซีย มันยังไม่จบจะต้องยังมีโอกาสอย่างแน่นอน เลือกฟันไปเลยแม้จะมีการลงคะแนนเสียงแบบไม่ระบุชื่อก็ไม่มีใครว่าลงคะแนนให้คุณถ้าคุณดูดีคุณรีบใส่หัวไปซะดีกว่าเลือกทำให้ตัวเองอภัยได้แล้ว จะต้องยังมีจุดเปลี่ยนอย่างแน่นอน ยังมีตัวแทนที่อ่อนแออีกนับไม่ถ้วนในโลกพวกเขาจะต้องยืนหยัดกับเรา มีคะแนนเสียงเห็นชอบ ใครกล้าลงคะแนนเสียงเห็นด้วยกับตาเซียพวกเขาอยากถูกบทที่โดยภูมิภาคเอ็มของเราหรือไง
ต้องเป็นภูมิภาคซือแน่ๆที่ลงคะแนนเสียงเห็นด้วยให้พวกเขาตาเซียของพวกเขาก่อนหน้านี้มีความสัมพันธ์ที่ดีกับภูมิภาคซือยืนหยัดมาโดยตลอดเคียงข้างตาเซียการลงคะแนนเสียงครั้งนี้ต้องถูกลงคะแนนโดยภูมิภาคซือ นี่เป็นแค่การต่อสู้ครั้งสุดท้ายของพวกมันก่อนจะถึงจุดจบ นี่คือการลงคะแนนแบบไม่เปิดเผยชื่อ บางทีอาจเป็นบางภูมิภาคทางตะวันตกที่เอื้อมระอาคุณมานานแล้ว ที่ลงคะแนนเสียงเห็นด้วย พวกเขาไม่กล้าหรอกอย่าเพิ่งดีใจไป นี่เป็นเพียง1คะแนนเสียงค่าพนันได้เลยว่า คะแนนเสียงนี้จะเป็นคะแนนเสียงเห็นด้วยเพียงหนึ่งเดียวของท่าน 10 เสียงมีคะแนนเสียงของชอบ10 เสียง ใครจะยังคงลงคะแนนให้ตาเซียได้อีก ทอมสัน พวกเราชาวต้าเซียนมีคำกล่าวโบราณว่า ผู้ใดทำชั่วมากผู้นั้นจะพินาศด้วยสิ่งนั้น การคัดเลือกของต้าเซียคือกระแสหลัก ท่านคิดจริงๆหรือว่าคะแนนเสียงเพียงไม่กี่เสียงจะเปลี่ยนความพ่ายแพ้ของท่านให้เป็นชัยชนะได้ แม้ว่าข้าจะให้ท่านคะแนนเสียงเห็นด้วยอีกหลาย10 เสียง ท่านก็ยังคงไม่ชนะ มันทำขึ้นคะแนนเสียงขัดขานมันทำขึ้นอีกแล้วพระเซลล์อะไรกันคุณมีคุณสมบัติหรือสัมเพอร์ ทำไมท่านไม่คุกเข่าลงตอนนี้ แล้วเรียกทอมสันว่าปู่ล่ะ ถ้าท่านทำอย่างนั้น เราอาจจะยังให้ท่านแพ้อย่างไม่น่าอับอายมากนะ โลกตะวันตกทั้งหมดอยู่ในมือของเราคุณมีอะไรมาสู้กับเราชาติหน้าคุณก็ไม่มีทางชนะปล่อยเฉียนดูเร็วเข้า เราแซงหน้าพวกเขาแล้ว เราแซงหน้าพวกเขาแล้ว การโหวตแบบไม่ระบุตัวตนสิ้นสุดลงแล้วตามผลลัพธ์สุดท้ายตาซีชนะด้วยคะแนนเสียงเห็นชอบ2-3 เสียงสิ่งที่ตาซีเสนอโครงการเคลื่อนย้ายโลกได้รับการขลุ่มสำเร็จ ชนะแล้ว เราชนะแล้ว นี่มันเป็นไปได้อย่างไร คะแนนเสียงทั้งหมดอยู่ในมือของเราพวกมันไม่มีทางได้รับเลือกต้องมีคนเล่นถูกปิกที่นี่แน่ๆฉันขอเรียกร้องให้เปิดเผยภูมิภาคที่ลงคะแนนเสียงเห็นด้วยฉันอยากเห็นว่าภูมิภาคไหนกันแน่ที่กล้าให้ตาเสียการโหวตเห็นชอบ ทอมสัน พรรคกึมสูนี่เป็นการลงคะแนนแบบไม่เปิดเผยชื่อ คุณมีสิทธิ์อะไร ที่จะเรียกร้องให้เปิดเผยภูมิภาคที่ลงคะแนน เหตุผลที่เราเสนอให้มีการลงคะแนนแบบไม่เปิดเผยชื่อ ก็เพื่อป้องกันไม่ให้ภูมิภาคอื่นถูกกดขี่คุณกำลังละเมิดสิทธิและผลประโยชน์อันชอบธรรมของภูมิภาคอื่น ถูกต้องตามกฎหมายหรือฉันคิดว่าเป็นพวกตาเสียที่กำลังเล่นถูกติพวกคุณตั้งใจจะขัดขวางแต่ให้ฉันตรวจสอบคะแนนโหวตขนาดนี้นี่แสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าพวกคุณมีบางอย่างที่ต้องปิดบังพวกคุณคงแน่นอนการโหวตแบบไม่ระบุตัวตนอะไรกันทั้งหมดเป็นของตาเสียการสมคบคิดและกลอุบายพวกคุณมีหลักฐานอะไรเพื่อพิสูจน์ว่าตาเสียคู่ในฐานะดินแดนแห่งมารยาทตาเสียแม้ว่าพวกเราจะแพ้พวกเราก็จะแพ้อย่างเปิดเผยและมีเกียรติพวกเราจะไม่มีทางเป็นเหมือนพวกคุณภูมิภาคมิเรนที่เล่นสกปรกอยู่เบื้องหลัง ตาเซียของท่านชนะ คือหลักฐานที่ใหญ่ที่สุด ถ้าท่านไม่ได้โกง ท่านไม่มีทางชนะได้เลย มิฉะนั้นทำไมท่านถึงปฏิเสธที่จะเปิดเผยภูมิภาคที่ลงคะแนนเสียง ใครในโลกมีบางที่ไม่รู้ตาเสียของพวกคุณน่ารังเกียจที่สุดพวกเขามักจะขโมยวัฒนธรรมของภูมิภาคคิมจิของเราตอนนี้พวกเขาคงอยากเปิดเผยอีกครั้งที่สหพันธ์พันธมิตรดังนั้นฉันจึงเรียกร้องให้เปิดเผยภูมิภาคที่โหวตทันที นี่ไม่ยุติธรรม คุณสมคบคิดกันเพื่อควบคุมการลงคะแนน เรื่องน่ารังเกียจเช่นนี้คุณก็ทำได้ ตอนนี้ชัยชนะของตาเซียเป็นไปอย่างเปิดเผยและมีเกียรติ คุณมีสิทธิ์อะไรมาตั้งคำถาม ในเมื่อคุณบอกว่ามันเปิดเผยและมีเกียรตินั้นเรามาทำแบบเปิดเผยและมีเกียรติอีกครั้งการลงคะแนนเสียงสาธารณะตอนนี้ผมอยากจะเห็นใครยังกล้าโหวตให้ตาเซียของคุณผู้ที่เชื่อว่าโครงการโลกภายในจรของตาเซียควรถูกเลือกโปรเจกต์ในครึ่ง ฉันดูแล้วตาเสียของพวกเขาคงแน่นอนดูสิตอนนี้ไม่มีแม้แต่คนเดียวที่โหวตให้พวกเขาจะชนะได้อย่างไรถ้าอย่างนั้นพวกเขาก็คงแน่นอน คุณยังกล้าโหวตให้ตาเซียอีกหรือคุณอยากกลับมาเป็นอีกครั้งส่วนหนึ่งของภูมิภาคเอ็นของเราหรือฉันอนุมัติแผนของตาเสียฉันก็อนุมัติโครงการเคลื่อนย้ายโลกของตาเสียฉ
ฉันก็เห็นด้วยว่าไปแล้วฉันคิดว่าคุณไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วระวังภูมิภาคนี้ไว้ให้ดีจะบดขยี้คุณพวกนี้แนวพวกนี้ พวกท่านทุกคนวางมือลง The film was translated ท่านกล้าดียังไงที่นำทางอย่างเปิดเผย ต่อต้านภูมิภาคนี้ ท่านอยากจะถูกสั่งสอนไหม ถ้าพวกเราคงไม่ลุกขึ้นมาเมื่อหลายสิบปีก่อนที่ของเราเป็นเทียนดินแดนร้างที่ทุกละเลยมีเพียงตาเสียเท่านั้นที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือพวกเขาต่างหากที่สร้างทางรถไฟในภูมิภาคของเราช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของเราในช่วงเวลาวิกฤตเช่นนี้พวกเราจะไม่สนใจตาเสียได้อย่างไรแม้ว่าภูมิภาคมิรันของพวกคุณจะเป็นชาติที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกแล้วไหมล่ะครั้งหนึ่งฉันเคยเรียนรู้คำแปลโบราณในตาเสียที่กล่าวว่าเมื่อผู้คนรวมใจเป็นหนึ่งพวกเขาก็สามารถทวนย้ายได้ภูมิภาคมิรันของพวกคุณก็คือภูเขาลูกนั่นแหละตราบใดที่พวกเรารวมใจเป็นหนึ่งไม่มีสิ่งใดที่พวกเราทำไม่ได้ท่านเลขาธิการตอนนี้พวกเราสามารถยืนยันความถูกต้องของการโหวตแบบไม่ระบุตัวตนเมื่อคู่ได้หรือไม่โปรดประกาศผู้อีกครั้งขอแสดงความยินดีตาเสียโครงการเคลื่อนย้ายโลกได้รับการคัดเลือกอย่างเป็นทางการแล้วขอแสดงความยินดีตาเสียไอ้สัตว์เลว ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกท่าน วางใจได้ ตราบใดที่ต้าเซียยังอยู่ที่นี่ เขตนี้จะไม่กล้าแต่ต้องคุณ อย่าเพิ่งดีใจไปแผนของคุณถูกเลือกเท่านั้นว่าจะสามารถทำให้เป็นจริงได้หรือไม่ยังไม่แน่นอน ไม่ต้องห่วง ผมจะให้คุณได้เห็นกับตาตัวเองอย่างแน่นอน การทำให้โครงการโลกเร่ร่อนเป็นจริง 17 ปีต่อมาจตุรัสอยู่ใต้ดิน ใน 17 ปี เราสร้างแกนเครื่องยนต์ 3,000 ชิ้น เสร็จสมบูรณ์ วันนี้เป็นวันที่แกนเครื่องยนต์ฮีเลียม 3 ทั้งหมด ได้ถูกสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้ว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป เราจะเริ่มอย่างเป็นทางการ การเร่งความเร็วด้วยแรงเหวี่ยงจากแรงโน้มถ่วง ระยะการเร่งความเร็วแรก ปี 2134 โลกจะเร่งความเร็วรอบดวงอาทิตย์เป็นเวลา 10 ปี ระยะการเร่งความเร็วที่ 2 ปี 2144 โลกจะเคลื่อนผ่าน และโคจรรอบดาวพฤหัสบดี เพื่อเสร็จสิ้นการเร่งความเร็วขั้นสุดท้าย ในช่วงเวลาที่สำคัญนี้ โปรดให้ผมประกาศอย่างเป็นทางการแก่ทุกท่าน ทั่วโลก โครงการโลกเร่ร่อนได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว นี่หมายความว่ามนุษยชาติทั้งหมดจะเริ่มต้นการเดินทางอันยาวนานในอวกาศ